ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับถกกันต่อเนื่องเรื่องของการเมืองนะครับอีกไม่กี่วันเราจะเข้าสู่คูหาการเลือกตั้งในวันที่ 8 กุมภาพันธ์แล้วนะครับเมื่อวานนี้ก็เป็นการเลือกตั้งล่วงหน้านะครับคุณผู้ชมครับมีการลงทะเบียนเข้ามานะฮะจากหลากหลายกลุ่มก็จะเป็นเลือกตั้งนอกเขตบ้างเลือกตั้งล่วงหน้าในเขตนะฮะรวมถึงนอกราชอาณาจักรคุณผู้ชมครับรวมๆแล้วประมาณสัก2.4 แสนกว่าการลงทะเบียนคุณผู้ชมครับแต่มันก็เกิดเหตุการณ์นะที่ผมต้องบอกเลยนะฮะทุกนิ้วนะชี้ไปที่กกตเลยนะครับว่าตกลงทำไมมันปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้เดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันนะครับในทีละประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งล่วงหน้าเมื่อวานนี้รวมถึงมองไปข้างหน้าครับการเมืองก็เข้มข้นการหาเสียงก็เข้มข้นนะเพิ่มความร้อนองศาความร้อนอุณหภูมิเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆโดยเฉพาะสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณสุชาติชมกลิ่นต้องออกมาพูดแล้วครับออกมาพูดนะเรื่องของประกันสังคมเพราะท่านเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและยังมีประเด็นของคุณรัชดาและคุณไอซ์รัชนกด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของบอร์ดประกันสังคมก็เป็นเรื่องร้อนแรงเดี๋ยวจะมาเคลียร์กันทีละประเด็นนะครับกับท่านแรกครับท่านเป็นนักวิเคราะห์การเมืองนะครับท่านศักดานพประสิทธิ์ครับสวัสดีครับท่านศักดาครับสวัสดีครับส่วนขวามือของผมครับท่านผู้นี้เป็นนักกฎหมายอิสระและก็ผู้ก่อตั้งสำนักกฎหมาย VLA นะครับคุณวีรพัฒน์ปริยวงศ์อาจารย์นิวครับสวัสดีครับ สวัสดีครับขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมอย่างนี้ฮะเอาประเด็นแรกก่อนเลยนะเลือกตั้งล่วงหน้าเมื่อวานนี้โอ้โหเป็นเรื่องร้อนแรงเลยนะครับก็คือหลังจากเมื่อวานนี้มีการเปิดให้เลือกตั้งล่วงหน้าปรากฏว่าคุณผู้ชมครับมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นค่อนข้างมากบางคนอาจจะใช้คำว่ามหาศาลนะหนึ่งในนั้นคือเรื่องของรหัสเขตครับซึ่งเพจ Facebook iLaw ได้ออกมาโพสต์ข้อมูลเมื่อวานนี้นะครับเวลา 12:56 นาทีบอกว่าด่วนอะไรล่ะครับเพิ่งได้ข้อมูลมาหลังเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตใช้สิทธิ์ไปแล้วเกินครึ่งพบว่ามีเจ้าหน้าที่หลายคนกรอกรหัสเขตเลือกตั้งหน้าซองผิดฮะมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเขาบอกว่าเป็นความผิดพลาดโดยไม่ได้ตั้งใจอันเกิดจากความไม่เข้าใจระบบรหัสเขตอย่างดีพอไอรอน่ารักเนาะไอรอยังบอกว่าเนื่องจากเกิดจากการความไม่เข้าใจระบบมันใช้คำนี้ได้ไหมฮะกับกกตไม่เข้าใจระบบแล้วครับซึ่งอาจส่งผลให้บัตรเลือกตั้งที่กากบาทใส่ซองแล้วเดินทางไปผิดเขตถูกเปิดออกมานับในเขตอื่นกลายเป็นบัตรเขย่งนี่โพสต์ตามนี้คุณผู้ชมครับซึ่งโพสต์ดังกล่าวแป๊บเดียวนะฮะมีการแชร์ไปเป็นล้านครั้งเลยนะครับขณะที่คุณสมชัยศรีสุทธิยากรซึ่งท่านเป็นอดีตกกตก็ออกมาโพสต์ถึงกรณีความผิดพลาดต่างๆบอกว่าสะท้อนถึงความไร้ความคิดของกกตที่สมควรได้รับการตำหนิเป็นการออกแบบงานที่เปิดช่องให้กับความผิดพลาดของมนุษย์หรือว่า human error แบบมากมายเอาอย่างนี้อาจารย์นิวคุณศักดาแล้วเราจะมั่นใจได้อย่างไรครับว่าการที่ประชาชนมันลงคะแนนเสียงไอ้คะแนนต่างๆเนี่ยมันจะไม่เกิดข้อผิดพลาดนี่ขนาดแค่เลือกตั้งล่วงหน้านะแล้วถ้าสมมติเลือกตั้งวันที่ 8 นี่แหละครับคนออกมาเป็น10 ล้านคนเนี่ยมันจะเกิดข้อผิดพลาดอาจารย์นิวมองประเด็นนี้ยังไงครับเดี๋ยวต้องบอกทางรายการรีบต่อสายกกตเลยเพราะว่าเรื่องนี้นี่ เป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับแต่เอาล่ะคือถ้าผิดพลาดและมีวิธีการแก้ไขก็ต้องอธิบายว่าแก้ไขอย่างไรในต่างประเทศเนี่ยมันเคยมีเหตุการณ์ระดับชาติระดับใหญ่โตมากเลยแต่ของเขามันไม่เป็นแบบนี้ของเขาเป็นเรื่องที่สมัยประธานาธิบดีบุชกับรองประธานาธิบดีกอร์สู้กันที่สหรัฐอเมริกาเขาใช้วิธีกดเขาไม่ได้ให้การนะเขาใช้วิธีกดเข้าไปเพื่อให้เครื่องแทงบัตรเนี่ยมันแทงลงไปปรากฏเครื่องมันแทงไม่ทะลุคือมันแทงเหมือนมันหลุดแต่ไม่หลุดก็เถียงกันว่าสรุปเนี่ยมันได้ไหมสุดท้ายศาลฎีกาของสหรัฐอเมริกาต้องสั่งเลือกกันใหม่แล้วไม่ใช่รอบเดียวนะเลือกกันตั้งหลายรอบจนสุดท้ายไม่รู้ทำยังไงก็บอกโอเคฉันเอาครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็หวังว่าเป็นบทเรียนสำคัญผมฝากข้อสังเกตอีกข้อหนึ่งนะในต่างประเทศเนี่ยบางทีเขาบอกว่าไปเลือกกันที่เขตต้องมาส่งจากหน้าซอง QR code เนี่ยเขาบอกโอ้โหวิธีที่ง่ายสุดเลยก็คือสมัยนี้นะครับเทคโนโลยีมันกว้างไกลแล้วทุกคนสื่อสารกันได้แล้วก็บอกส่งไปรษณีย์จากบ้านได้เลยคุณปริ้นแบบฟอร์มออกมาจากที่บ้านนี่แหละหรือคุณไปรับมาแล้วคุณกรอกคุณจะอยู่ในเขตอยู่นอกเขตไม่ต้องมาวุ่นวายคุณส่งให้มันไปถึงวันที่ทางผู้จัดการเลือกตั้งเขากำหนดไว้นะครับแล้วมันก็จะมีวิธีการตรวจสอบอย่างละเอียดว่ามันเป็นของจริงของปลอมมันซ้ำไม่ซ้ำเพราะสมัยนี้เนี่ยเราไม่ได้เอาชื่อประชาชนมานั่งเช็คกันทีละคนถูกไหมระบบคอมพิวเตอร์ระบบฐานข้อมูลเนี่ยมันทันสมัยพอที่มีเทคโนโลยีก็ใช้มันก็พอจะมีช่องทางใช้เพราะผมคิดว่าก็คงเป็นบทเรียนสำคัญว่า human error หรือว่าความผิดพลาดที่เกิดจากมนุษย์เนี่ย
แหมยุคนี้ก็ยุค AI ยุคอะไรแล้วนะครับก็ฝากกกตได้งบไปก็มหาศาลนะไม่รู้ท่านเอาไปพัฒนาอะไร ก็คงให้ท่านออกมาชี้แจง แต่มันคงไม่ถึงขั้นว่ามันเป็นการจงใจ จะทำให้เกิดการได้เปรียบเสียเปรียบหรอก อาจารย์มองงี้ เพราะตอนนี้ยังไม่เห็นหลักฐานอย่างนั้นแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันเฉาโชว์มากเลย เพราะฉะนั้นทางด้านกกตว่ายังไงเดี๋ยวไม่มีข้อมูลนะเดี๋ยวมีข้อมูลนะครับคุณศักดามองเรื่องนี้ไงครับ มันจะเกิดข้อผิดพลาดไหมคือมันไม่ควรจะเกิดเลย นี่คือการเลือกตั้งนะนี่คือการเลือกอนาคตของประเทศนะครับใช่ไหมท่านศักดาพูดกันตรง ผมมองอยู่ 2 ประเด็น ประเด็นแรกก็คือความบกพร่อง ประเด็นที่2เนี่ยสอบไปในทางทุจริตหรือไม่เราตั้งประเด็นไว้อย่างนี้นะ ครับ การเตรียมการเลือกตั้งเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของกกต ฮะ ซึ่งฐานะเป็นองค์กรอิสระ ครับ มีหน้าที่ในการจัดการเลือกตั้งความหมายของมันเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วคือจัดการเลือกตั้ง แต่ในความหมายซ้อนความหมายเนี่ยมันจะต้องมีด้วยว่า ในการจัดการเลือกตั้งเนี่ยมันไม่ได้เพียงแค่จัดให้ลุล่วงให้แล้วเสร็จไปหยวนง่ายๆเท่านั้นเอง1ต้องอำนวยความสะดวก2ต้องเท่าเทียม ครับ 3แล้วอย่างน้อยที่สุดก็จะต้องให้เกิดความเป็นธรรมทุกภาคส่วน ผมไล่อย่างนี้ครับ หน้าที่ของการบริหารจัดการการเลือกตั้งเนี่ยแบ่งออกงานแบ่งงานผมพูดแบบภาษาชาวบ้านนะ ฮะ อยู่ภาคสนามอาจารย์พูดข้อกฎหมายก็ว่าไป อ่ะ มันจะมีงานอยู่ 3 ลักษณะ งานก่อนงาน งานก่อนงาน งานขณะงาน งานขนาดงาน งานหลังงาน ถ้าภาษา production เราเรียกว่า pre production อ่า production ฮะ แล้วก็ post production ฮะ ก็คือก่อนระหว่างและหลัง ใช่ครับ โอเค งานก่อน ที งานคือ pre ทีนี้อย่างนี้เนี่ยคนที่มาอยู่ในระดับนี้แล้วเนี่ยคุณแสวงเนี่ยด้วยความเคารพขออนุญาตเอ่ยนามท่านเพราะว่ามันคล้ายๆ ดูประหนึ่งคล้ายๆ กับคุณแสวงเนี่ยเป็นคนบริหารจัดการสักคนเดียว ซึ่งความเป็นจริงไม่ใช่ แต่ท่านอาจจะเป็น key maker เป็นคนที่ ครับ เป็นกลไกสำคัญก็เอาละแต่การชี้แจงผมว่าอย่างนี้ งานก่อนงานเนี่ยที่เห็นความบกพร่อง ด้วยความที่เมื่อวานเนี่ยผมอยู่ต่างจังหวัด แล้ว ครับ ก็ไปดูการเลือกตั้ง อืม ในสนามจริงเนี่ยหนึ่งคุณรู้อยู่แล้วว่าคนเนี่ยมาลงทะเบียนเท่าไหร่ คุณจะต้องรองรับที่หนึ่งก็คือ รองรับรถลามาใช้ สถานที่จอดรถ สถานที่ที่จัดบอร์ดนี่คือเตรียมการแล้วนะ ถูก ห้องน้ำอะไรเงี้ยนี่คือการอำนวยความสะดวกสำหรับโหวตเตอร์สำหรับประชาชน เพราะเขาลงทะเบียนมาแล้ว ยัง ใช่ ไงเขาตั้งใจอยู่แล้ว คุณรู้อยู่แล้ว เขามาอยู่แล้วโอเค ถ้าไม่100%ก็เกือบ100% ก็ เพราะ 90 นี่คือ ต้องมี เจตนาใช่ และข้อเท็จจริงเนี่ยตัวเลขก็ออกมาแล้วอยู่ 90% กว่าจากเมื่อวานเนี่ย โอเค 2 ล้านกว่า ครับ ข้อที่2เนี่ยคุณต้องรู้อยู่แล้วในส่วนของการจัดทำที่จะให้โหวตเตอร์ให้ประชาชนที่มาลงคะแนนได้เห็น นั่นก็คือบอร์ดอันนี้ก็เข้าข้อเท็จจริงแล้วนะ มีบอร์ดของผู้สมัคร มีบอร์ดของพรรคการเมืองนะที่สามารถดูได้อย่างเปิดเผยแล้วก็สามารถที่จะตรวจดูได้ก่อนไปลงคะแนนก่อนเข้าไปรับบัตร บาง สอง พื้ ใบ นที่ โอ้ ปรากฏหาย อ่ะ อ้าวทำไม นี่อันนี้เนี่ย เบอร์ผู้สมัครหายไปไหน คือนี่งานจัดเตรียมเองนะ โอเคงานจัดเตรียมครับ อ่ะ ครับ ส่วนต่อไปเนี่ย ครับ งานจัดเตรียมที่มันเกิดข้อฉุกโลหกวุ่นวายมากที่สุดเนี่ยคุณรู้อยู่แล้วคุณเคยจัดการเลือกตั้ง ระดับท้องถิ่น ระดับอบตที่ผ่านมาก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ ครับ ต่างกันในเชิงปริมาณ เทศบาลอบจก็ผ่านมาแล้วเนี่ยชุดนี้แหละกกตชุดนี้ คุณรู้อยู่แล้วคนมาลงตัวเลขเนี่ย20,000 30,000 ในบางที่เนี่ย ครับ คุณมีบอร์ดอยู่บอร์ดหนึ่งแล้วเขาต้องไปเปิดดูอ่ะคนอื่นก็ต้องรอกันอีกเยอะๆอ่ะอย่างเนี้ยนี่คือความไม่อำนวยความสะดวก การไม่อำนวยความสะดวกอ่ะ โอเค ถ้ามองแบบเจตนาปกตินะ ก็ว่ากันไป แต่ถ้าเจตนาพิเศษเดี๋ยวอาจารย์นิวจะพูดให้ฟังว่าเจตนาพิเศษหมายถึงอะไร มันจะสอบไปได้ว่าสุจริตหรือไม่สุจริต โอเค อืม อันนี้คือ นี่ อันนี้คือ pre poll อ่า งั้นผมขอกระชับนิดนึง production ล่ะครับ อ่ะ พอเข้าสู่การ พอเข้าสู่ ระหว่ง การปั๊บเนี่ยกระบวนการของการตรวจสอบดูบัตรแล้วเนี่ยเขาก็ถามว่าจะการตรงไหน เจ้าหน้าที่เนี่ยจะต้องมีความสำคัญมากเลย โอเค อันนี้ต้องเจ้าหน้าที่ โอเค ต้องทำการชี้แจง คนไหนถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง อ่าฮะ และคนไหนที่จะไม่ถูกตัดสิทธิ์การเมือง คนที่แม่นยำที่สุดในฐานะตัวแทนที่ปฏิบัติการอยู่หน้าหน่วยเนี่ย คือ จะต้องแม่น โอเค ไม่ใช่ไปบอกมั่ว ฮะ ต้องแม่นนะ ไม่ใช่มั่ว ฮะ อันเนี้ยความรับผิดชอบการกระทำไปและส่งผลความเสียหายเนี่ยมันไม่ใช่เจ้าหน้าที่ทำผิดแล้วก็ปล่อยไปนะ มันต้องลามบานปลายไปถึงนายจ้าง ผู้บังคับบัญชาสูง คุณแสวงก็ต้องรับไม่ใช่มาขอโทษเฉย ถูกต้อง สุดท้ายงานหลังงาน งานหลังงาน post production ครับ เมื่อคนลงบัตรแล้วเกิดความวุ่นวายอะไรเงี้ยนะ คุณใส่ซอง คุณก็บอกว่าเนี่ยรหัสไปรษณีย์ อืม นะ
คุณยังใส่ซองอันนี้ไม่ใช่รหัสไปรษณีย์เป็นรหัสของการเลือกตั้ง เขตที่เขาทำ แล้วมันก็ ขึ้นมาใหม่ มีความผิดคนก็ทำไมใส่อย่างนั้นทำไมใส่อย่างนี้คุณรู้ไหมว่าข้อเท็จจริงในการเลือกตั้งที่ผ่านมา4คะแนนทำให้คนแพ้ชนะเป็นผู้แทนแล้วก็ตกกันได้ ถ้าหากคราวนี้มันหายไป5คะแนนนะจากการที่บัตรมันไปไม่ถึง ถูก นี่คือสิ่งที่กกตจะต้องตระหนักว่า งานเหล่านี้เนี่ยการอำนวยความสะดวกความแม่นยำของเจ้าหน้าที่ที่จะมาอยู่หน้าไซต์งาน และก็การหลังจากการเลือกตั้งที่เขากลับบ้านไปแล้วเนี่ยคุณจะดำเนินการให้ถูกต้องเป็นธรรมแล้วก็บริสุทธิ์ได้ยังไง อาจารย์นิวมองว่าไม่น่าจะเจตนา น่าจะเป็นเกิดจากความผิดพลาดทางมนุษย์หรือ เรา human ชำแหละกัน error เราชำแหละกัน คุณศักดาคิด ร ยั ว ง ม ไงคุณศักดาคิดยังไงกับประเด็นนี้ว่าตั้งข้อสังเกตคล้ายๆอาจารย์นิวหรือเปล่า วันนี้ผมเดินทางไปครึ่งหนึ่ง อะ ว่าไม่ค่อยบริสุทธิ์ โอ้ยไอ้ยะไม่ค่อยบริสุทธิ์ อ้าว มองแล้วไม่ค่อยบริสุทธิ์ ครับ เหมือนกับว่าจะมีอะไร มัน something มันมีบางพักที่โดนแบบเต็มที่ โอเค แล้วบางพักไม่โดนเลย อาจารย์นิวว่าไงถ้าเป็นอย่างนี้ มองต่างกันละ คือ มันเป็นไปได้ไหมถ้า ต้องพูดให้ชัดเจนนะคือผมเองอาจจะไม่มีโอกาสได้เข้าไปดูข้อเท็จจริงทั้งหมด ครับ ผมแค่หวังว่าคงไม่ถึงขั้นจะทำกันเพราะถ้าเกิดคุณทำแบบนั้นเนี่ยนะโอ้โหมันหนึ่งคือไม่ฉลาด ถูกไหมคือถ้าคุณอยากจะช่วยใครสักคนแล้วคุณมาทำให้เป็นข่าวใหญ่อย่างเงี้ยองค์กรคุณตายเลยนะครับแต่ก็หวังว่ามันจะต้องพิสูจน์ตามพยานหลัก แล้ว ฐาน เอามีการพิสูจน์ได้ใช่ไหมตามกฎห อ๋อ มาย ได้ สามารถ สิ พิ ครับ สูจน์กกตได้ อ๋อได้เลยคือเรามีกระบวนการทางกฎหมายหลายอย่าง คืออันเนี้ยเป็นสิ่งที่ประชาชนเองก็ตั้งคำถามนะว่าที่เรามาหาเสียงเลือกตั้งกันว่าจะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยส่วนหนึ่งก็มีแนวคิดว่าเรามีองค์กรอิสระ เรามีกกตปปชนะครับโอ้โหศาลรัฐธรรมนูญจะต้องบริสุทธิ์ผุดผ่องทำอะไรไม่ผิด นักการเมืองชั่วร้ายประชาชนโง่เพราะเลือกคนชั่วเข้ามาในสภาอ้าวคุณคิดแบบนั้นแล้วเราจะมีการเมืองที่ให้ประชาชนไปเลือกตั้งกันทำไมถูกไหมในท่านผู้ชมทราบไหมในต่างประเทศที่เขาพัฒนากันแล้วเนี่ยเขาไม่ต้องมีกกตนะครับ ครับ เขาให้รัฐบาลนี่แหละรัฐบาลที่ถูกเลือกตั้งมาเนี่ยแล้วก็ข้าราชการประจำเนี่ยเป็นคน เป็น จัด คน การ คว เลื บอก คุม ตั้ง อ่ะ เพียงแต่ว่าจัดแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าจัดแล้วเธอควบคุมได้ คือเธอจัดแต่เธอก็ต้องเปิดเผยว่าคุณจัดยังไงถูกไหมครับ ระบบเขาชัดเจน ชัดเจนแล้วบางครั้ง ใช้คำนี้ เนี่ยฝ่ายค้านก็จะโจมตีรัฐบาลเลยเฮ้ยวันรัฐมนตรีท่านนี้ซึ่งมีอำนาจจากการเลือกตั้งซีกับญาติพี่น้องของผู้สมัครมันก็มีแต่เขาก็ต้องอธิบายว่าทำไมเขาถึงทำถูกต้อง โอเค ภาคประชาสังคมและการตรวจสอบประชาชนมันถึงเข้มแข็งไงคือพอมาบ้านเราปุ๊บอุ้ยเรามีกกตต้องเป็นกลางกกตต้องบริสุทธิ์ยุติธรรมมันอาจจะเป็นดาบสองคมนะครับในแง่หนึ่งก็ดี ท่านควรจะต้องบริสุทธิ์ยุติธรรม ครับ แต่ในอีกแง่หนึ่งถ้าเกิดสมมติท่านไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมคนก็จะอาจจะตายแล้วอย่างนี้เราจะไว้ใจได้ยังไง สู้ให้ฝ่ายการเมืองเนี่ยถูกตรวจสอบอย่างเข้มข้นเลยดีกว่าถูกไหม นั่นหมายความว่านี่คือเลือกตั้งล่วงหน้านะหมายความว่าเลือกตั้งวันที่ 8 เนี่ยที่จะจัดเต็มนะจัดเต็มคือทั่วประเทศวันที่ 8 กุมภาพันธ์เนี่ย ก็ครั้งเดียวอ่ะ จะต้องเอาตรงนี้มาเป็นบทเรียน โอ้ ต้องห้ามเกิดข้อผิดพลาดเหล่านี้เกิดขึ้น แน่นอนครับ ใช่หรือไม่อาจาร เพราะ ย์ ยิ่งคุณทำผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วต้องเข้าใจนะวันนี้กกตไม่ได้อยู่ในสถานะที่สังคมจะมีความไว้วางใจถูกไหมเราผ่านจากเรื่องหัวสวเราผ่านยังไม่ใช่ผ่านนะยังไม่จบซะด้วยซ้ำยังมีเรื่องหัวสว ครับ นะครับเรื่องการออกมาให้สัมภาษณ์แล้วเนี่ยเห็นสสพักส้มใช่ไหมครับคุณปาล์มเนี่ยก็ไปตุยแจ้งความเอาผิดแล้วมาถูกข่มขู่ใช่ไหมผมคิดว่าเรื่องเหล่านี้มันเป็นเสียงสะท้อนจากภาคประชาชนว่าแรงศรัทธาความเชื่อมั่นอยู่ตรงไหนและที่สำคัญที่สุดคือมันไม่ใช่เรื่องเฉพาะตัวกกตมันคือเรื่องของรัฐธรรมนูญทั้งระบบ แนวคิดทั้งระบบที่เราถูกหลอกมาตั้งแต่ปี 4950 ที่ไปรัฐประหารยึดอำนาจคุณทักษิณว่าอุ๊ยนักการเมืองมันชั่ว ต้องเอานายพลเข้ามาต้องเอาคนนั้นเข้ามาเอาองค์กรอิสระเข้ามา แต่สุดท้ายทำยังไงล่ะ วันนี้องค์กรอิสระกับสวที่คุณไปหัวกันเนี่ยก็พรรคสีส้มไม่ใช่เหรอที่บอกเขาหัวกันแล้ววันนี้ไปโหวตให้คุณอนุทิน ครับ แล้ววันนี้ก็กลับมาสู้คุณอนุทิน ระบบมันก็เลยมั่วซั่วพอสมควรผมก็เลยคิดว่าวันนี้เราจับได้แล้วมันมีความผิดพลาดเกิดขึ้น ครับ ท่านก็ต้องออกมาชี้แจง และท่านก็ต้องท่านประชาชนสบายใจที่สุดว่าในการเลือกตั้งใหญ่ ครับ วันที่ 8 เนี่ย ต้องไม่เกิดขึ้น แล้วผมฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าบทเรียนเนี้อย่าให้มันจบแค่ว่าทำดีขึ้นนะ ต้องถามว่ายุคสมัยนี้เทคโนโลยีสมัยนี้มันยังต้องมาใช้ human error human ทำเองทั้งหมดหรือเปล่า หรือมันมีวิธีอื่นที่ทันสมัยกว่านี้ อ่ะเพื่อความเป็นธรรมกับกกตสั้นๆนิดเดียวคุณผู้ชมครับไม่งั้นเดี๋ยวจะหาว่าเราถล่มอย่างเดียวนะฮะทางด้านของคุณแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งแถลงกรณีรหัสเขตเลือกตั้งว่ารหัสดังกล่าวเป็นรหัสเฉพาะที่ทางไปรษณีย์ตั้งขึ้นมา เพราะในเขตเลือกตั้งมีหลายอำเภอใช่ไหมครับหรือว่าเขตเดียวกันมีแต่มีรหัสไปรษณีย์ต่างกัน เพื่อให้คะแนนเป็นไปตามเจตจำนงของประชาชนในการส่งให้ถูกต้องตามเขตเลือกตั้ง จึงมีการกำหนดรหัสเขตเลือกตั้งเฉพาะขึ้นมา ส่วนกรณีที่เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยกรอกรหัสถูกต้องหรือไม่นั้น ไม่ต้องกังวลครับ เนื่องจากบนจานหน้าซองพิมพ์ ระบุถึงประธานเขตเลือกตั้งชัดเจน ยืนยันนะครับไม่กระทบต่อเจตจำนงในการเลือกของประชาชนแน่นอน ทั้งนี้กกตเปิดเผยตัวเลขผู้ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าทั้งหมด
นะในปีนี้นะ 2569 เนี่ยมีทั้งหมด 2,411,425 คน ก็คือผู้ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าในเขตนะฮะในเขต 8,247 ราย ส่วนผู้ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตอยู่ที่ 2,262,643 ราย แล้วก็เลือกตั้งล่วงหน้านอกราชอาณาจักรอยู่ที่ 139,553 ครับ อันนี้คือทางกกต.ท่านแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.ออกมาชี้แจงในประเด็นนี้นะครับเอาเป็นว่าเราหอมปากหอมคอในประเด็นนี้ก็พอทราบกันแล้วนะครับ แต่ผมขอไปประเด็นหนึ่งซึ่งเป็นประเด็นประกันสังคมที่ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมคงให้ความสนใจอย่างยิ่งและอยากจะเรียนถามทั้งสองคนเช่นเดียวกันนะครับว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไงมันมี3 เรื่องในประเด็นประกันสังคม 1. คุณสุชาติชมกลิ่นนะท่านอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานซึ่งท่านเป็นรองนายกณตอนนี้นะฮะเป็นรักษาการรองนายกแล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทนไม่ไหวท่านต้องออกมาพูดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัดสูตร35 ล้านเรื่องของตึกสกายไนน์คุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาขยายกันส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่เกี่ยวข้องประกันสังคมคุณผู้ชมครับปรากฏว่ามันมีข่าวเล่าข่าวลือว่าเฮ้ยทางด้านของประกันสังคมก้าวหน้ามีแนวคิดนี่ที่จะให้ต่างด้าวสามารถที่จะโหวตเลือกบอร์ดประกันสังคมได้หรือแม้แต่กระทั่งสมัครเป็นบอร์ดประกันสังคมได้ก่อนหน้านี้ปรากฏว่าพอมีการเปิดเผยออกมาคุณไอซ์ รัชนกก็มาบอกเฮ้ยเฟกนิวส์อย่าบิดเบือนเราก็ไปไล่ดูข้อเท็จจริงว่าตกลงมันมีหรือไม่มีอย่างไรคุณผู้ชมปรากฏว่ามันมีอยู่ในข้อ 14 ของนโยบายประกันสังคมก้าวหน้าแต่อันนั้นคืออดีตปัจจุบันไม่มีแล้วเหตุเพราะอะไรยังไงเดี๋ยวขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวนะฮะช่วงหน้ากลับมาขยายประเด็นประกันสังคมแบบเต็มๆสักครู่เดียวครับสมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็นปลาที่มีกลิ่นคาวของเราไม่คาวแล้วก็ได้รสชาติของปลาเราผลิตส่วนนี้แล้วเนี่ยเราก็อยากจะแปรรูปบ้างเราก็เลยมองเป้าไปที่สินค้าเก่าในตลาดเก่าก็คือลูกชิ้นปลาทอดมันปลาก็เลยเป็นจุดกำเนิดของทางลูกชิ้นที่เกิดขึ้นในบริษัทแมนนีฝากสินค้าของแมนนีเรานะครับอยู่ในใจของผู้บริโภคทุกท่านสั่งซื้อทางไทยแลนด์โวสมาร์ทนะครับ สวัสดีครับผมชัยพัฒน์สีทองนะครับผู้จัดการฝ่ายไปรษณีย์เขต 8เราได้ช่วยชุมชนในการนำสินค้านะครับที่ชุมชนผลิตนะครับเข้าสู่การจำหน่ายผ่าน thailandpostmart.com นะครับ อยากจะฝากสินค้าของชุมชนบ้านปากน้ำปากพญาให้กับพี่น้องนะครับที่อยู่ทั่วประเทศไทยนะครับช่วยกันสนับสนุนช่วยกันอุดหนุนนะครับโดยผ่านไปรษณีย์ไทยนะครับเพื่อที่จะให้ชุมชนได้เกิดความยั่งยืนลูกชิ้นปลาสมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็นปลาที่มีกลิ่นคาวของเราไม่คาวแล้วก็ได้รสชาติของปลาเราผลิตส่วนนี้แล้วเนี่ยเราก็อยากจะแปรรูปบ้างเราก็เลยมองเป้าไปที่สินค้าเก่าในตลาดเก่าก็คือลูกชิ้นปลาทอดมันปลาก็เลยเป็นจุดกำเนิดของทางลูกชิ้นที่เกิดขึ้นในบริษัทแมนนีฝากสินค้าของแมนนีเรานะครับอยู่ในใจของผู้บริโภคทุกท่านสั่งซื้อทางไทยแลนด์โวสมาร์ทนะครับสวัสดีครับผมชัยพัฒน์สีทองนะครับผู้จัดการฝ่ายไปรษณีย์เขต 8เราได้ช่วยชุมชนในการนำสินค้านะครับที่ชุมชนผลิตนะครับเข้าสู่การจำหน่ายผ่าน thailandpostmart.com นะครับ อยากจะฝากสินค้าของชุมชนบ้านปากน้ำปากพญาให้กับพี่น้องนะครับที่อยู่ทั่วประเทศไทยนะครับช่วยกันสนับสนุนช่วยกันอุดหนุนนะครับโดยผ่านไปรษณีย์ไทยนะครับเพื่อที่จะให้ชุมชนได้เกิดความยั่งยืนลูกชิ้นปลาสนับสนุนโดยยาท่าน้ำขาวอาหารคู่ 49 บาทฝาสีฟ้ามีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตกลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมรายการชมไม่เถียงในช่วงนี้ยังอยู่กับคุณศักดานะฮะนักวิเคราะห์การเมืองนะฮะรวมถึงอาจารย์นิวนะครับอาจารย์วิรพัฒน์นะฮะคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ตอนนี้ใน YouTube โหวตให้เราหน่อยได้ไหมฮะเราตั้งคำถามแบบง่ายนิดเดียวนะฮะคุณเชื่อมั่นในการทำงานของกกต.หรือไม่เชื่อไม่เชื่อไม่แน่ใจโหวตเข้ามาหน่อยนะครับเราอยากรู้นะฮะว่าท่านรู้สึกอย่างไรกับเลือกตั้งล่วงหน้าวันที่8ไม่ใช่วันที่1ที่ผ่านมานะฮะเมื่อวานนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเลือกตั้งทั่วประเทศในวันที่8กุมภาพันธ์ที่ถึงนี้นะครับคราวนี้จากประเด็นกกต.คุณผู้ชมไปประเด็นของประกันสังคมบ้างนะครับอย่างที่ผมเรียนไปประเด็นนี้คุณสุชาติชมกลิ่นท่านเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
ซึ่งปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมออกมาตอบโต้กับเรื่องของประกันสังคมที่ถูกใส่ร้ายป้ายสี ท่านว่าอย่างไรสั้นๆ รัฐมนตรีไม่มีอำนาจในการสั่งการหรือแทรกแซงการตัดสินใจของบอร์ดการลงทุนประกันสังคม หรือไม่สั่งการให้บอร์ดลงทุนในจุดใดจุดหนึ่งได้ ดังนั้นหากมีการลงทุนที่ผิดพลาดรัฐมนตรีไม่ใช่ผู้ที่ต้องรับผิดชอบโดยตรง ฟังเสียงท่านครับ นักวิชาการมีสองข้างนะครับสิ่งหนึ่งเราต้องให้ความเป็นธรรมกับข้าราชการและเจ้าหน้าที่ประกันสังคมซึ่งออกมาต่อสู้สิทธิตัวเองผมกราบเรียนว่าบ่อลงทุนวันนี้ถ้าบ่อลงทุนไม่มีใครมาเป็นบ่อลงทุนแล้วเขากลัวสสที่ใส่ร้ายป้ายสีบ่อลงทุนไม่มีเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับประเทศไทยกองทุนประกันสังคมจะไม่มีการลงทุนจะต้องไปฝากประจำ150 ตังค์ต่อปีคุณว่าพอกับสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับไหมยกตัวอย่างหัวหน้าพรรคการเมืองนึงแล้วกันซึ่งลูกพรรคโดนจับข้อหาฟอกเงินสแกมเมอร์เป็นหน้าที่หัวหน้าพรรคเพราะคุณเป็นคนคัดเลือกผู้สมัครแต่คุณบอกว่าไม่สามารถที่จะรู้ได้ เพราะว่าผู้สมัครเยอะผมถามว่ากองทุนประกันสังคมลงทุนทิ้ง2 ล้านล้าน 2.6 ล้าน คุณจะมาบอกพระรัฐมนตรียิ่งไม่มีหน้าที่เลยมันคนละเรื่องนะฮะอย่าเบี่ยงเบนโดยเอาหวังคะแนนเสียงของผู้ประกันตนเพราะหลังจากวันที่8ผมว่าหลายท่านก็ต้องได้รับผลกระทบหรือผลกรรมที่ได้ใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นนะครับท่านสุชาติพูดในประเด็นนี้คุณผู้ชมครับและประเด็นสำคัญคือประโยคสุดท้ายที่ท่านพูด หลังวันที่ 8 หลายๆท่านก็คงจะได้รับผลกรรมไม่รู้ท่านแปลว่าอะไรเดี๋ยวคงได้มีการตีความกันนะฮะแต่ที่สำคัญท่านก็พูดบอกว่ารัฐมนตรีไม่มีอำนาจในการสั่งการลงทุนและท่านก็บอกชัดเจนนะท่านไม่มีบอร์ดการลงทุนเนี่ยคุณคิดดูนะว่าถ้าเอาเงินไปฝากประจำดอกเบี้ยมันเท่าไหร่เองมันจะไปพอกับการใช้จ่ายของกองทุนประกันสังคมใช่หรือไม่ท่านก็เลยบอกว่าถูกใส่ร้ายป้ายสีในประเด็นนี้ทั้งสองท่านมองไงท่านศักดามองก่อนครับที่ท่านรองนายกกับท่านรัฐมนตรีสุชาติพูดเนี่ยนะผมว่าถูกครึ่งเดียวยังไงฮะถูกครึ่งเดียวครึ่งไหนที่ถูกครึ่งไหนที่ไม่ถูกฮะเอาครึ่งที่ถูกก่อนนะครึ่งที่ถูกมาใช่กองทุนประกันสังคมเนี่ยไม่ได้อยู่ในกำกับของรัฐมนตรีในระเบียบบริหารราชการแผ่นดินปี34อย่างนี้ใช่อันนี้ถูกโอเคท่านพูดถูกเพราะในส่วนนี้เนี่ยมันเป็นส่วนที่ไม่ใช่เป็นระเบียบระบบของกระทรวงทบวงกรมโดยแท้แต่มันเป็นหน่วยงานที่ตั้งขึ้นมาเพื่อบริหารจัดการออกไปในเรื่องของการหาเงินก็ได้มันไม่ใช่งานบริการการหาเงินมันมีอยู่ในลักษณะกระทรวงที่ว่าด้วยเรื่องเศรษฐกิจเป็นด้านหลักแต่ในลักษณะนี้เนี่ยหนึ่งเพื่อการบริการและบริหารจัดการในลักษณะของภาคส่วนที่เกี่ยวข้องที่ท่านรัฐมนตรีพูดเนี่ยท่านรัฐมนตรีไม่ได้ศึกษาหลายกระทรวงเปรียบเทียบกันหน่วยงานที่มีกองทุนในลักษณะอย่างนี้มีหลายหน่วยงานครับที่กำกับยกตัวอย่างเช่นกระทรวงทรัพย์เนี่ยยังมีส่วนอื่นอีกนะเช่นกองทุนสิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ยก็ไม่ได้อยู่เป็นในส่วนของการดูแลในส่วนของรัฐมนตรีโดยตรงใช่ไหมคมนาคมก็มีการทางพิเศษอย่างเงี้ยก็ไม่ได้อยู่ในการบังคับบัญชาโดยตรงแต่อยู่ในกำกับครับเขาใช้บอร์ดในการบริหารจัดการไปอีกชั้นหนึ่งไม่ให้ไปบริหารสั่งการโดยตรงมันไม่ใช่กรมของรัฐกรมกองของรัฐโดยตรงก็เลยอยู่ในทุกกระทรวงไปดูเถอะครับยกตัวอย่างเนี่ยมีอย่างสมมุติว่าสาธารณสุขเขาก็มีกองทุนเรื่องเหล่านี้เหมือนกันกระทรวงแรงงานก็มีกระทรวงทรัพย์ก็มีฉะนั้นกองทุนประกันสังคมนี่อยู่ในส่วนของการกำกับดูแลของกระทรวงทรัพย์ถามว่ากระทรวงทรัพย์ใครเป็นผู้ดูแลสูงสุดรัฐมนตรีถูกแต่เพราะนั้นจะปัดความรับผิดชอบไม่ได้ว่างั้นเถอะไม่ได้จะพูดไม่ได้โอเคไม่ได้โอเคนี่คือถูกครึ่งนึงไม่ถูกครึ่งนึงเพราะว่าแต่เวลาที่เอาไปใช้อะไรเนี่ยถึงแม้กำกับโดยตรงไม่ได้แต่มอบนโยบายไปได้เช่นผ่านไปที่คณะกรรมการบอร์ดเหล่านั้นโอเคการลงทุนอันนี้ให้คำนึงถึงประสิทธิผลและประสิทธิภาพที่ไปนำไปสู่ประชาชนให้มากที่สุดนั่นคือนโยบายหลักได้เราให้ไปปุ๊บส่วนท่านไปจัดการยังไงก็คำนึงถึงสิ่งที่ข้าพเจ้าพูดในประโยคนี้ครับเพราะว่าถ้าไม่อยู่ในกำกับของรัฐมนตรีเลยเนี่ยลอยเป็นอิสระเลยไม่มีหน่วยงานของรัฐท
ที่ลอยอิสระไม่มีผู้บังคับบัญชาเลย งั้น ไม่มี งั้นผมสรุปประเด็นนี้ก่อนที่จะไปที่อาจารย์นิวก็คือความหมายคือคุณศักดากำลังจะบอกว่าสุดท้ายสุดกองทุนนี้รัฐมนตรีก็ต้องมีส่วนในการ ครับ กำกับดูแล ถูก ต้องไหมฮะ ผมฝากนี่อีกนิดหนึ่งนิดเดียวนะ ฮะ เงินกองทุนประกันสังคมเนี่ยโอเค อาจจะไปหามาเพื่อเพิ่มพูน เพื่อเอามาใช้จ่ายสำหรับตามวัตถุประสงค์ของกองทุน แต่เอาเงินเนี่ยไปซื้อหุ้นบริษัทเอกชน มีนะ มีนะ เรื่องอยู่ที่ปปชมีนะ โอเค แล้วไปเกี่ยวพันกับรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงเนี่ยมีนะ เดี๋ยวคง ไปว่ากัน รายงานออกมา ครับ ในอนาคต ครับ ประเด็นสั้นๆนิดเดียวก่อนที่จะไปอาจารย์นิวเขาบอกว่าใส่ร้ายป้ายสีนี่คือการใส่ร้ายป้ายสีในช่วงหาเสียงโค้งสุดท้ายก่อนเลือกตั้งใช่หรือไม่อย่างที่ท่านพูด ถ้าพูดถึงการใส่ร้ายป้ายสี ผมคำนึงไปถึงว่าการเจาะจงหรือการยืนยันเหมือนการหมิ่นประมาทต้องไปยันข้อเท็จจริงเขาแต่อย่างนี้เนี่ยมันสามารถที่พูดคุยในลักษณะของการแสดงความรู้สึกได้ โอเค มันอาจจะส่อไปแต่ไม่เข้าหลักเกณฑ์ แต่ในเรื่องของความรู้สึกอาจจะสัมพันธ์ได้อย่างนี้คุณใส่ร้ายผมนี่ มันต้องใส่ร้ายตรงๆประโยคไหนคำไหน หรือข้อเท็จจริงอันไหนที่จับต้องได้ โอเคอาจารย์นิวมองไงเป็นเดียวกันละครับที่ท่านสุชาติออกมาพูดแบบนี้ว่าเนี่ยเฮ้ยวันที่ 8 นะ หลังวันที่ 8 นะ ใครที่ใส่ร้ายจะต้องรับผลกรรม คือผมว่ามันตลกนิดหนึ่งนะ ยัง คื ไง อในช่วงการเลือกตั้งเนี่ยถึงแม้วันนี้เราจะไม่สมมติเราไม่ได้เลือกตั้งเนี่ยนักการเมืองต้องถูกตรวจสอบต้องรับผิดชอบในอำนาจหน้าที่ตัวเองทั้งอำนาจหน้าที่ที่เข้าไปสั่งการ และอำนาจที่ในการกำกับดูแล หรือดูแลนโยบายในภาพกว้างถูกไหมครับถามว่าวันนี้ถ้าสมมติเราไปบอกว่าอุ้ยคุณอุ้งอิงไปมีคลิปเสียงคุณเซนไปทำให้แม่ทัพนายกองที่ชายแดนทำอย่างนู้นอย่างนี้อ้าวแล้วเกิดนักการเมืองบอกโอ้ยดิฉันไม่ได้ไปสั่งการตรงนั้นมันเป็นเรื่องของแม่ทัพนายกองอย่างเดียว แต่นายกรัฐมนตรีก็ต้องรับผิดชอบถูกไหมหรือแม้แต่เรื่องเศรษฐกิจ ถามว่าจะไปรู้ไหมว่าทูตพาณิชย์นักลงทุนทั่วโลกคุยกับทูตพาณิชย์ไทยกี่ร้อยประเทศทั่วโลกมันไม่ได้หรอกครับคือในทางปฏิบัติเนี่ยมันมีองค์กรบางองค์กรความจริงมันกลับมาประเด็นเดิมนะที่เราคุยกันไปแนวคิดที่เราถูกหลอกมาตั้งแต่รัฐประหารปี 49 เป็นต้นมาเนี่ยว่าต้องมีองค์กรอิสระรัฐธรรมนูญปี 40 ให้อำนาจฝ่ายบริหารมากเกินไปต้องสร้างองค์กรอะไรเต็มไปหมดเลยแล้วถามว่าองค์กรบางองค์กรเนี่ยไม่ได้เป็นองค์กรอิสระในระดับรัฐธรรมนูญไม่ใช่กกต.ไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญแต่ท่านก็มีบทบาทอย่างเช่นยกตัวอย่างแบงก์ชาติอย่างเงี้ยเพราะอะไรเพราะมันมีความจำเป็นที่รัฐบาลซึ่งเป็นคนเก็บภาษีเนี่ยจะเอาเงินภาษีไปถลุงจะกำหนดนโยบายดอกเบี้ยการเงินการคลังมันต้องถ่วงดุลกันนะครับหรือผมทำคดีหุ้นสตาร์คดีที่เกี่ยวกับหลักทรัพย์เนี่ยก็มีหน่วยงานเช่นกกต.ถามว่ารัฐบาลไปสั่งได้ไหมว่าเลขากกต.ต้องลงโทษบริษัทนี้กตลผมกลตไม่ใช่กกตกลตใช่ก็คือเรื่องหลักทรัพย์ตลาดหลักทรัพย์ถูกไหมครับแต่ถามว่ารัฐบาลอย่างท่านนายกก็ต้องกำกับดูแลว่าอ้าวแล้วนโยบายคุณทำผลงานดีไหมทำไมประชาชนเขาเดือดร้อนกันคนโกงกันทั่วตลาดแล้วคุณจะทำงานยังไงฉันใดก็ฉันนั้นถามว่าคุณสุชาติหรือนายกหรือรัฐมนตรีคนไหนจะไปสั่งได้ไหมต้องซื้อตึกนี้เท่านั้นต้องเอาเงินไปซื้อหุ้นตัวนี้เท่านั้นมันคงไม่ใช่อย่างนั้นแต่ถามว่าท่านต้องมีบทบาทหน้าที่รับผิดชอบในเชิงนโยบายภาพกว้างๆผมยกตัวอย่างง่ายที่สุดเลยวันนี้พวกเราซื้อใครที่มีเงินเดือนมีเงินออมก็ซื้อกองทุน LTF RMF กันถูกไหมฮะเราไม่ได้อยู่ดีเราบอกซื้อก็ซื้อเพราะมันมีอยู่เจ้าเดียวไม่ใช่มันมีบลจ.ที่บริหารเงินกองทุนให้เราเลือกถูกไหมครับจะซื้อยี่ห้อนี้ค่ายนี้แล้วแต่คุณไปศึกษาใครจะผลงานดียังไงโอ้ยอันนี้โฆษณาลงทุนหุ้นคัดหุ้นดีๆแล้วถามว่าประกันสังคมเนี่ยกองทุนที่ขาดทุนหรือว่าผลงานไม่ค่อยดีเนี่ยถ้าเทียบแบบหลักการนะฮะเขาเลยต้องเรียกว่า peer average หรือ benchmark ก็คือคุณต้องดูว่ามาตรฐานในสังคมไทยนักลงทุนที่แบงก์ใหญ่บลจ.ใหญ่เขาลงทุนกันเนี่ยถ้าเอาประกันสังคมมาเทียบเนี่ยดัชนีตลาดหลักทรัพย์สมมติดัชนีตลาดหลักทรัพย์-10แต่กองทุนประกันสังคม-20มันก็เกิดคำถามแล้วในขณะที่คนอื่นเขาลบกัน10คุณ-20แต่ทุกคนเขาลบกันหมดเลยแล้วคุณก็อยู่ใน peer average มันก็อาจจะพอกล้อมแกล้มอธิบายได้มองเพื่อนๆเท่าไหร่เอง-10ค่าก็-10แต่คำถามคือแล้วที่ผ่านมาเนี่ยถามว่าคุณสุชาติหรือรัฐบาลคุณอนุทินหรือรัฐบาลอื่นเนี่ยเคยพูดเรื่องนี้แบบจริงจังไหมว่าเฮ้ยในต่างประเทศผมเล่าเลยนะเขาไม่ได้อยู่ดีเขาบริหารกันเองไม่ได้มีกรรมการมานั่งเลือกผู้จัดการกองทุนคน2คนเนี่ยเขาต้องเปิดเผยเลยนะครับว่าเราจะให้ผู้จัดการกองทุนที่พูดง่ายๆภาษาง่ายคือเล่นหุ้นเก่งๆนะครับมาเสนอเลยว่าพอร์ตโฟลิโอของเราเนี่ยมหาศาลเพราะเป็นเงินของพวกเราประชาชนถูกไหมคุณไม่จำเป็นต้องให้คนเดียวบริหารทั้งหมดคุณอาจจะแบ่งก็ได้10% ฉันให้เธอทำอีก 10% ให้เธอทำแล้วดูซิผลงานใครเข้าตาเธอก็ได้ทำต่อใครทำงานไม่ดีเธอก็ถูกสวดอันนี้เป็นการใส่ร้ายไหมใ
สายร้ายป้ายสีที่ท่านสุชาติพูดมาผมเข้าประเด็นนี้เลยเดี๋ยวผมจะมูฟอีกประเด็นหนึ่งละผมจะมีเรื่องของตัดสูตรอีกเพราะท่านพูดเรื่องตัดสูตรด้วยนะคือในฐานะผู้วิเคราะห์การเมืองนะ วิเคราะห์การเมือง 7 วัน10 วันก่อนเลือกตั้งมันไม่มีอะไรใส่ร้ายแล้วครับมันคือการหาเสียงมันคือการต่อสู้มันคือการโจมตีปราศัยมันคือการแข่งแย่งชิงดีกันเพื่อจะเอาคะแนนเสียงจากประชาชนคือถ้าคุณบอกโอ้ยอย่างนี้ใส่ร้ายคุณไปฟ้องเขาเลยครับถ้าคุณคิดว่าใส่ร้ายเป็นการหมิ่นประมาทคุณไปฟ้องเขาเลยแล้วดูซิประชาชนจะว่ายังไงโอเคชัดเจนอีกประเด็นหนึ่งฮะขอให้เห็นใจท่านสุชาติพูดนะครับขอให้เห็นใจครับคุณศักดาเห็นใจใครเห็นใจพนักงานประกันสังคมสั่งตัดสูตร 7,000 ตัว 35 ล้านบาทท่านบอกว่าขอให้กำลังใจข้าราชการประกันสังคมเรื่องตัดสูตรนี่แหละข้าราชการเงินเดือนน้อยเงินเดือน 9,000 10,000แต่ต้องแต่งชุดยูนิฟอร์มเหมือนกันถ้าไม่ช่วยเขาจะทำอย่างไรฟังเสียงบางช่วงบางตอนที่ท่านพูดครับผมอยากจะให้กำลังใจข้าราชการประกันสังคมเช่นเรื่องตัดชุดสูตรผมถามว่าน้องๆข้าราชการประกันสังคมเจ้าหน้าที่ที่เงินเดือนน้อยๆเงินเดือน 9,000 10,000แต่ต้องให้ใส่ชุดยูนิฟอร์มเหมือนกันสื่อมวลชนไม่ช่วยเขาทำยังไงครับผมอยากให้น้องๆประกันสังคม 5-6,000 คนคุณต้องออกมาปกป้องศักดิ์ศรีในความเป็นข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ที่ดีคุณดูแลพี่น้องผู้ประกันตน20 ล้านคนเกิดโควิดไม่ใช่ประกันสังคมเหรอครับที่ไปเช่าที่ทำฮอสพิทอลให้ผู้ประกันตนมาตรา33ได้อยู่โรงแรมไม่ต้องไปอยู่โรงพยาบาลสนามไม่ใช่ประกันสังคมเหรอครับไม่ใช่ประกันสังคมเหรอครับที่ไปตรวจ PCR ให้โรงงานไม่ต้องปิดส่งออกปี64สูงสุดในรอบ30 ปีไม่ใช่ประกันสังคมเหรอครับน้องๆไม่ต้องตกงานกัน10 กว่าล้านคนไม่ใช่ประกันสังคมเหรอครับที่ต้องเยียวยาลดเงินสมทบทั้งนายจ้างลูกจ้างก็ไม่ใช่ประกันสังคมเหรอครับที่มาช่วยเหลือปกครองกันให้มันแข็งแรงกันไปด้วยกันได้คุณผู้ชมครับอันนี้ผมถ้ามองในท่านในมุมของท่านสุชาติท่านก็พูดถูกไม่ใช่น้องๆประกันสังคมหรอกครับที่ออกมาในช่วงโควิดที่ทำนู่นทำนี่ถูกต้องฮะอันนี้ท่านพูดถูกต้องใช่ไหมแต่ตอนนี้คือเรากำลังถามประเด็นว่าการตัดสูตรแบบนี้ท่านบอกว่าเงินเดือนแค่ 9,000 ใช่ไหม10,000มันเป็นการแก้ปัญหาที่ตรงจุดหรือเปล่าว่าเงินเดือนแค่นี้กับการตัดสูตรอันนี้ผมไม่แน่ใจว่า2ท่านมองอย่างไรกับประเด็นที่ท่านพูดเมื่อสักครู่นี้คุณศักดาก่อนตอบประเด็นที่อาจารย์นิวพูดเมื่อสักครู่ที่พี่ทินถามเมื่อสักครู่เนี่ยนะการประเด็นไหนในเรื่องของกองทุนประกันใส่ร้ายป้ายสีเนี่ยใส่ร้ายป้ายสีเนี่ยมันมีนิยามที่จะใช้กันอยู่ในทางสาธารณะหรือในทั้งทางกฎหมายและในทางการเมืองก็ใช้ได้ภาษาก็คือคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณเป็นตัวแทนมาทำและไม่ใช่เงินของคุณฉะนั้นเขามีสิทธิ์ตั้งข้อสังเกตว่าใช่หรือไม่ใช่ผมกำลังจะพูดว่าข้อสังเกตไม่ใช่การใส่ร้ายป้ายสีไม่ใช่การโอเคข้อสังเกตครับคราวนี้กลับมาสูตรมีอีกคำหนึ่งนะที่ผมกับรัฐมนตรีสุชาติสนิทกันนะโทรหากันเมื่อ2-3 วันนี่แหละมันเป็นการติชมด้วยความบริสุทธิ์ด้วยความสุจริตมันเป็นการติชมนะอันนี้ติชมใช่ไหมติชมมันไม่ใช่การใส่ร้ายฉะนั้นมีอยู่2คำที่รัฐมนตรีสุชาติจะต้องตระหนักในฐานะเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนและดูแลเงินเยอะๆของประชาชนก็คือการตั้งข้อสังเกตกับลักษณะของการติชมด้วยความสุจริตโอเคอันนี้ผมเคลียร์อันนี้ตัดมาที่ภาพเรื่องของสูตรก่อนที่จะไปอาจารย์นิวยังไงฮะผมก็ยังใช้ภาษาเดิมของผมว่าพูดถูกไม่หมดคือ10,000ท่านบอกเงินเดือนแค่นี้แล้วให้ตัดสูตรต้องใส่เป็นฟอร์มต้องเห็นใจเขาหน่อยถ้าท่านพูดเนี่ยถ้าพูดในฐานะปุถุชนคนทั่วไปแล้วมีความรู้สึกว่าเห็นอกเห็นใจคนที่ทำงานและท่านพูดไปอยู่ในบทตรงนั้นนะถอดหัวโขนออกนะผมว่าได้แต่ถ้าท่านพูดในฐานะเสนาบดีในฐานะรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงแล้วท่านรู้ไหมว่าในกระทรวงอื่นข้าราชการอื่นลูกจ้างพนักงานประจำลูกจ้างพนักงานราชการไม่รวมราชการที่เงินเดือนน้อยนะเขาก็ไม่มีสูตรเหมือนกันประเด็นสำคัญมันจะอยู่ที่ว่าเงินเหล่านี้เนี่ยถ้าเรื่องของประกันสังคมเนี่ยเงินนี้มาจาก2 ภาคส่วน3ส่วนก้อน3ส่วนแต่2ก้อนใหญ่1ผู้ใช้แรงงานถูก2นายจ้างถูก3ภาครัฐ2ก้อนแต่มาจาก3ส่วนเงินเหล่านี้ถามว่าเป้าหมายเขาเพื่ออะไรเพื่อผู้ใช้แรงงานเงินของเขามันมีวัตถุประสงค์นะกองทุนที่ตั้งขึ้นมาไปดูมันมีวัตถุประสงค์เราเข้าใจตรงกันใช่ทีนี้พอวัตถุประสงค์ตรงนั้นเขาบอกว่าเอาไปช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ที่ช่วยเหลือแรงงานอย่างเงี้ยมันเบี่ยงไหมมันคนละประเด็นกันผมว่ามันเบี่ยงไปได้มันไม่ควรเอามารวมใช่ไหมไม่ควรเอามารวมผมกำลังสรุปที่ท่านสื่อใช่ตัวนี้เนี่ย
เป้าหมายหลักใหญ่ของวัตถุประสงค์เนี่ย ครับ เอาไปช่วยเหลือผู้ใช้แรงงานที่เขาสะสมมา ครับ เขาเป็นภาคเอกชนที่เป็นลูกจ้าง อือฮึ เขาต้องหักทุกเดือน700 กว่า 700 กว่า 700 กว่า จนกว่า ถ้าหากว่าเขาป่วย ถ้าหากว่าเขาว่างเว้นจากการงาน ฮะ นายจ้างก็สมทบให้ ครับ และรัฐก็สมทบให้ ครับ แล้วถ้าหากว่าเขาว่างเขาป่วย เขาก็จะได้เงินตรงนี้ไปรักษา ถ้าเขาว่างเว้นถูกเลิกจ้างหรืออะไรเนี่ยเขาก็ยังได้ หรือถ้าเขาเกษียณไปเขายังได้ นี่คือวัตถุประสงค์ของเงินกองทุน เพราะฉะนั้นการตัดสูตรไม่ใช่วัตถุประสงค์ของ ไม่ใช่วัตถุประสงค์ เพราะฉะนั้นคุณศักดามองว่าเฮ้ยมันคนละประเด็นกัน ไม่ใช่ อย่ ว่า อ เป็น มาร เงิ วน ม กองทุนแล้วเอาไปใช้อะไรก็ได้ อันเนี้ยคือ โอเค ท่านรัฐมนตรีต้องตระหนัก นี่คือหัวใจสำคัญ อาจารย์นิวมองไงประเด็นเดียวกัน คือผมก็อยากให้เจ้าหน้าที่รัฐเวลาไปไหนมาไหนเขาก็มีเสื้อผ้าที่เหมาะสมต่อการทำงานนะค ครั รับบ บางประเทศเนี่ยเขาเลิกใช้สูตรกันแล้วนะบางประเทศเขาก็เน้นเสื้อผ้าที่ทันสมัย คือเรื่องนี้ไปว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้หรอกครับ ครับ นะเพราะว่าเจ้าหน้าที่คงไม่ได้เป็นคนเลือกว่าต้องตัดสูตรแบบนี้ราคานี้มันเป็นนโยบายมัน ถู เป็ ก น ฮะ เรื่อง มันมาจากหัวข้างบนลงมาปุ๊บ ครับ ข้างล่างทำตาม แล้วเราก็อยากจะเป็นประเทศที่มีจุดโดดเด่นเรื่องซอฟต์พาวเวอร์คือถ้าสุดท้ายคุณมีเหตุผลอธิบายได้อะ อืม นะครับแล้วคุณบอกได้ว่าสูตรราคาทั่วไปคุณไปตัดกันเองมันแพงกว่านี้อีก อืม มันก็พอจะรับฟังได้ คือผมก็พยายามจะให้ความเป็นธรรมแต่สิ่งสำคัญเนี่ยเราต้องอย่าปฏิเสธความเป็นจริงว่านี่คือช่วงการเลือกตั้ง คือท่านก็คงไม่ได้เป็นประเภทแบบไม่เข้าใจการเมืองกันนะว่าช่วงการเลือกตั้งเนี่ยเขาเอาอะไรมาโจมตีกันได้เขาก็โจมตีนั่นแหละเพราะสุดท้ายคนที่ตัดสินคือประชาชน คือถ้าประชาชนบอกโอ้ยเอาเรื่องสูตรมาพูดมันไม่เห็นเป็นประเด็นเลยฉันไม่สนใจที่จะฟังเรื่องอื่นเขาก็คงมองว่าไอ้คนที่เอามาพูดไม่ดี แต่ถ้าเกิดประชาชนเขาฟังแล้วเขาเฮ้ยมันเป็นประเด็นนะมันสะท้อนถึงเอาเงินฉันไปใช้ มันก็แฟร์ที่จะพูดเรื่องนี้เพราะฉะนั้นผมก็เห็นด้วยกับคุณศักดาเลยว่าการติชมเป็นธรรมโดยสุจริตการพูดประเด็นสาธารณะเพื่อให้ประชาชนไปหย่อนบัตรแล้วจะเลือกใครเนี่ยมันคือหัวใจของการเมืองประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นผมคิดว่านักการเมืองที่มีคุณภาพเนี่ยท่านชี้แจงไปเลยว่าทำไมการตัดสูตรนี้ถึงดีเป็นประโยชน์ไม่ต้องไปหาว่าเขาใส่ร้ายหรือไม่ต้องไปหาว่าเขาไม่ดียังไงถ้าคุณคิดว่าคุณทำดีคุณชี้แจงแล้วอีกฝ่ายหนึ่งเขาบอกคุณทำไม่ดีประชาชนเขาก็ตัดสินใจเอง ผมว่ายุคนี้เป็นยุคที่ประชาชนเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายอยู่แล้วนะครับก็สามารถที่จะตัดสินใจได้คุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ ฟังที่คุณสุชาติพูดนะฮะรวมถึงอาจารย์นิวกับคุณศักดาพูดก็ลองตัดสินดูนะฮะว่าตกลงคุณคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้แต่ที่แน่ๆคุณสุชาติพูดเพิ่มเติมด้วย บอกว่าชลบุรีเนี่ย10 เขตเนี่ยภูมิใจไทยจะกวาดทั้งหมดอ้าวพอมาอย่างนี้คนในพื้นที่คุณศักดาคุณคิดอย่างไรอาจารย์นิวมองอย่างไรว่าจะกวาดทั้งหมดในการเลือกตั้งเนี่ย10 เขตนะฮะนั่นคือ1ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งร้อนแรงเหลือเกินที่ผ่านมาคุณรัชดาธนาดิเรกเป็นผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทยมีการโพสต์ Facebook ถามพรรคประชาชนบอกว่าพรรคประชาชนเนี่ยคุณมีนโยบายที่จะให้แรงงานต่างชาตินะฮะมีสิทธิ์เลือกตั้งและสมัครเป็นบอร์ดประกันสังคมใช่หรือไม่เป็นเรื่องร้อนแรงมากๆนะครับเพราะเธออ้างอิงจากนโยบายข้อ 14 ของทีมประกันสังคมก้าวหน้าคุณไอซ์ รัชนกสวนทันทีบอกว่าอย่าบิดเบือนเฟกนิวส์พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามครับดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ
ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว สนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric iHerb Sugar Free ชุ่มคอ มีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด กลับมาต่อครับผู้ชมครับถกไม่เถียงนะฮะยังอยู่กับอาจารย์นิวแล้วก็คุณศักดานะฮะก่อนที่เราจะไปประเด็นร้อนแรงนะครับเกี่ยวกับประกันสังคมเพิ่มเติมอีกหนึ่งประเด็นก็คือพรรคประชาชนรู้เห็นใช่หรือไม่กับทีมประกันสังคมก้าวหน้า ว่ามีนโยบายนะฮะที่จะให้แรงงานต่างชาติสามารถที่จะโหวตเลือกและสมัครเป็นบอร์ดประกันสังคมได้ปรากฏเรื่องนี้คุณไอซ์รัชนกก็ออกมาโต้แบบดุเดือดก่อนที่จะไปประเด็นนี้ผมขอแวะกลับไปที่คุณสุชาตินิดเดียวเพื่อให้มันจบประเด็นไปกับคุณสุชาติก็คือคุณสุชาติบอกนะฮะ10 เขตของชลบุรีภูมิใจไทยจะกวาดหมดแน่นอนนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนหน่อยนะฮะแล้วมาวิเคราะห์เรื่องนี้ครับแต่ว่าที่คุณเท้งลงไปนี่คือไม่มีผลอะไรที่จะทำให้เปลี่ยนใจประชาชนได้ ไม่มีผลเพราะคุณเท้งไม่เคยไปช่วยเหลือประชาชนคนไทยชาวชลบุรีนี่ครับคุณเท้งไม่เคยมีบ้านอยู่ชลบุรีคุณเท้งไม่เคยไปเยี่ยมเยียนคนที่กำลังตกทุกข์ได้ยากคนชลบุรีที่ไหนนะครับ ตกลงว่าเราจะไม่แบ่งให้เขาเลยสักตำแห สั น่ ก ง ที่หนึ่งไหม แต่ว่ามั่นใจว่า10 เขตนี้ได้ทั้งหมด ผมต้องเรียนนะครับว่าการทำงานเนี่ยเราทำงานกันเป็นทีมภาพรวมใหญ่ สื่อมวลชนจะเห็นว่าภาพรวมใหญ่ของชลบุรีนั้น เวลาสามัคคีกันแล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนทุกคนเนี่ยก็มีความสุขผู้นำก็มีความสุข ในช่วงโค้งสุดท้ายนี้ภูมิใจไทยต้องรณรงค์หาเสียงให้มีการเลือกแบบยุทธศาสตร์ไหมครับผม ชลบุรีภาคตะวันออกจบหมดแล้วไม่ต้องเอาสภาพกำลังทั้งหมดไปตรงอื่นได้เลยนะครับผมเรียนตรงๆว่าให้ไปในจุดที่มีความต้องการก่อนผมเชื่อว่าจังหวัดชลบุรีและภาคตะวันออกนั้นเข้าใจดีแล้วก็เข้าใจเพราะอยู่ใกล้ชิดกทมกันอยู่แล้วแล้วก็มีการสื่อสารกันที่ชัดเจนเป็นรูปธรรมหมดแล้วผมไปบอกตรงนะครับบ้านผมเนี่ยแม่ค้าแม่ขายเยอะทุกคนผมไปลงไปเดินเนี่ยผมไม่ต้องอะไรเลยมีแต่บอกว่ากลับเข้าไปขอคนละครึ่งพัดต่อนะนี่คือสิ่งหนึ่งที่พ่อค้าแม่ค้าจับต้องได้ไม่ใช่การพูดต่อว่าคนนู้นคนนี้แต่ไม่มีวิธีแก้ปัญหาใครๆก็พูดได้สื่อมวลชนก็พูดได้ตอนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศตกทุกข์ได้ยากคุณพิธาเขาอยู่ประเทศไหนนะครับพี่น้องประชาชนทุกคนเคยเห็นวันที่เราสูญเสียทรัพย์สินเงินทองจากอุทกภัยน้ำท่วมใหญ่หรือเราเกิดวิกฤตโควิดหนักๆ
พี่น้องประชาชนเห็นพิธาไหมครับพิธาอยู่ตรงไหนเขาอยู่ตรงไหนเขาอยู่อากาศเย็นสบาย เรายังต้องลุยน้ำเข้าไปช่วยชาวบ้าน กลับมาคุณผู้ชมหลังจากที่ฟังคุณสุชาติไปนะฮะทำไมเราต้องพุ่งเป้าไปที่คุณศักดานะฮะแล้วก็นั่งจดแบบเต็มเหนียวนะฮะเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะลูกสาวคุณศักดานะครับลงในเขต 2 ในนามของพรรคประชาชนของจังหวัดชลบุรี และถ้าตามที่ท่านสุชาติพูดนั่นหมายความว่าภูมิใจไทยกวาดทั้งหมด 10 เขตเลยนะฮะถูกไหมยังมั่นใจเนี่ยน้องโบโปรดิวเซอร์ของผมโทรไปถามคุณสุชาติคุยกันนะเรื่องการเมืองต่างๆนานาท่านมั่นใจบอกว่ายังไงก็เหมาของเนี่ยอาจารย์นิวนะอันนี้คุณศักดาเลยเพราะว่าลูกสาวคุณศักดาคุณเพชรวนิดานพสิทธิ์สสลงสมัครสสเขต 2 พรรคประชาชนนั่นหมายความว่าจะสอบตกใช่ไหมฮะถ้าสมมติคุณสุชาติพูดอย่างเงี้ยเหมาทั้งหมดเลย10 เขต ถ้าตีความแบบที่ท่านรัฐมนตรีสุชาติพูดเนี่ยก็ความหมายก็เป็นอย่างนั้น แต่ต้องเข้าใจนะ ว่า ทำไมคุณสุชาติไม่มาเขต 2 ล่ะ คุณสุชาติลงเขต 1 นะครับ ลูกสาวผมอยู่เขต 2 นะ เขตสอง คุณสุชาติเลือกได้นะ ในจังหวัดชลบุรีเลือกได้หมดเลย ฮะ แต่เขาไม่มาเขต 2 อ้าวเขต 1เบอร์มสว แล้ว ย ไปถามฮะ เบอร์ 1เบอร์มสวย โอเคเป็นไปได้เป็นป ทำไม ด้ ไม่ลงเขต 2 ฮะแสดงว่ามีข้อมูลนะ ผมไม่ทราบ อ๋อเหรอฮะ ผมก็ถามผ่านไง อ๋อ ทีนี้ด้วยความเคารพนะสนิทกัน ครับ สนิทกันเลย รู้จักกันมานาน ก่อนที่ท่านสุชาติจะเป็นสทสจ โอ้ เป็นรัฐมนตรีเป็นรองนายกด้วย คุ้นเคยกันขนาดนั้นเลยเหรอฮะ รู้จักกันมา 20 กว่าปีแล้วคน โอ้ มุชนด้วยกัน ฮะฮะ อ่า ฮะ ผมถูกยิงเนี่ย ฮะ คุณสุชาติยังมาเยี่ยมเลย โอ้ มาเคลียร์เลย ฮะ เอามาเคลียร์ ฮะ ใช้คำว่าเคลียร์แล้วกันนะ ใช้คำนี้เลย ประเด็นเป็นอย่างนี้ครับ ผมด้วยความเคารพในฐานะคนรักกันเนี่ย ท่านก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นรัฐมนตรีเป็นรองนายกเนี่ย ประเด็นของการสื่อสารท่านรัฐมนตรีต้องระมัดระวัง อ้าว แสดงว่าท่านสื่อสารอะไรที่ ผมพูดแค่ว่าท่านต้องระมัดระวัง อย่างนี้คุณผู้ชม อ่า อยากฟังเหลือเกินว่าระมัดระวังอย่างไร สแกน QR Code หน้าจอตอนนี้ครับไปที่ออนไลน์ของเราตอนนี้ครับ คุณผู้ชมใน YouTube เทโรดิจิทัล Facebook ถกไม่เถียงไปกันตอนนี้ เพราะว่าเวลาทางทีวีกำลังจะหมดลงแล้ว ท่านต้องระมัดระวังอย่างไร ท่านศักดากำลังส่งสัญญาณ หรือกำลังจะบอกคุณสุชาติชมกลิ่นว่าอะไร เดี๋ยวไปตามกันในออนไลน์ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งสำคัญอย่างยิ่ง เดี๋ยวจะได้มาถามอาจารย์นิวเหมือนกันนะครับ ประเด็นเรื่องของพรรคประชาชนรู้เห็นหรือไม่กับสังคมประกันสังคมก้าวหน้าว่าคุณมีนโยบายในการให้แรงงานต่างชาติ สามารถที่จะเลือกตั้งและสมัครเป็นบอร์ดประกันสังคม ใช่หรือไม่ แล้วถ้าไม่ใช่เนี่ยทำไมเอานโยบายนี้ไปหาเสียงจนคุณได้มาเป็นบอร์ด นี่คือประเด็นสำคัญ ติดตามในออนไลน์สารทีวีนะครับอาจารย์นิวขอบคุณครับคุณศักดาครับขอบคุณครับเดี๋ยวเต็มๆเลยนะในออนไลน์เจอกันครับสวัสดีครับ
กลับมากันต่อนะครับในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับยังอยู่กับ 2 ท่านนะครับนักกฎหมายอิสระนะฮะและผู้ก่อตั้งสำนักกฎหมาย VLA นะฮะอาจารย์นิวนะครับคุณวีรพัฒน์ปริยวงศ์รวมถึงนักวิชาการนักวิเคราะห์การเมืองแล้วกันนักวิเคราะห์การเมืองอิสระนะครับคุณศักดานพสิทธิ์นะฮะคุณผู้ชมครับก็คร่ำบอดในวงการการเมืองนะครับก่อนหน้านี้ท่านก็เคยอยู่กับพรรคเพื่อไทยใช่ไหมฮะแล้วก็ตอนเนี้ยเอาตรงไปตรงมาลูกสาวลงสมัครในนามของพรรคประชาชน ข้อที่จริง ตนนี้ ที่มีอยู่จริงมันไม่ต้องไปบิดไปพิ้วหรอก ใช่ไหม ถูกครับ ภาษาก็เรียกข้อที่จริงที่มีอยู่ ข้อเท็จ จ จ ริ ริ ง งที่มีอยู่จริง อืม เพราะฉะนั้นข้อเท็จจริงที่มีอยู่จริงคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรผมอยากรู้เหมือนกันโหวตเข้ามาครับเราถามว่าคุณเชื่อมั่นในการทำงานของกกตหรือไม่เชื่อมั่นไม่เชื่อมั่น ไม่แน่ใจเป็นคำถามที่เราถามตั้งแต่ต้นรายการเพราะเราคุยเรื่องของกกตจนมาถึงตอนนี้ขออนุญาตอาจารย์นิวเพราะว่าเรื่องเนี้ยไปตรงกับคุณศักดาก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้อาจารย์นิววิเคราะห์ในพื้นที่ของชลบุรีด้วย เพราะว่าชลบุรีก่อนหน้านี้นะครับเมื่อการเลือกตั้งปี 66 ถ้า 66 ทีมงานเอาอินโฟกราฟิกขึ้นมาได้นะครับใครชนะบ้าง 10 เขต 7 เขตเนี่ยก้าวไกลฟาดไป 7 เขตแล้วฮะณตอนนั้นนะครับส่วนอีก 3 เขตก็แบ่งกันไปคุณผู้ชมครับ 3 จะมีพรรค3 พรรคจะมีพรรคไหนบ้างเดี๋ยวอินโฟกราฟิกคงขึ้นมานะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยฮะก็จะมีทั้งประชาธิปัตย์ใช่ไหม ไม่ มีเพื่อไทยกับ ใช่ไหมสีแดงอะ ตอนนั้นเป็น สีแดง เพื่อไทย เพื่อไทย รวมไทยสร้างชาติ อ๋อขออภัยรวมไทยสร้าง และ ชาติ ขณะนั้นตอนนั้นเป็นพลังประชารัฐ พลังประชารัฐ ตอนนี้มาเป็นกล้าทำ ขออภัยผมดูจากสี ครับ โอเค แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมครับสุดท้ายสุดคุณสุชาติก็พูดแล้วว่า จะเอาหมด 10 เขต และจะลามไปถึงระยองจันทบุรีตราดแถวนั้นด้วยนะฮะคราวนี้ในมุมของคุณศักดาคุณศักดาก็บอกว่าการที่ท่านรัฐมนตรีท่านเป็นรองนายกด้วยแล้วท่านเป็นรัฐมนตรีด้วยคุ้นเคยกันนะครับ มาก ก็รู้จักกันมานานคุ้นเคยกันมาก แม้แต่ตอนที่คุณศักดาตอนนั้นถูกรอบยิง ท่านก็ยังมาเยี่ยมมาอะไรแล้วก็มาช่วยเคลียร์อะไรก็ว่าไป ก็ต้องคุ้นเคยกันระดับใกล้ชิดกันมาก แต่สุดท้ายตัดภาพมาที่หน้าคุณศักดาด้วยความมุ่งมั่นของคุณศักดาบอกว่า แต่ผมขอพูดว่าท่านรัฐมนตรีเวลาจะพูดอะไร ให้ระวัง ระมัดระวัง ระมัดระวังอะไรฮะ เป็นอย่างนี้ครับ ในทางการเมืองเนี่ยมันสามารถสื่อสารไปเนี่ยเพื่อความชื่นชมชื่นชอบ เพื่อให้ปรากฏข้อเท็จจริงสองเรื่องนี้เป็นเรื่องหลักนะหนึ่งสร้างความชื่นชมชื่นชอบในการสื่อสารสองให้ปรากฏข้อเท็จจริง ให้คนไม่รู้ได้รู้ ทีนี้สังเกตไหมครับว่าท่านรัฐมนตรีเนี่ยถ้าหากว่าท่านมีกุญซือที่ดีนะ การสื่อสารแต่ละครั้งเนี่ยมันจะต้องไม่เอาโจทย์กลับมา คือพูดแล้วได้บวก พูดแล้วได้บวก ไม่ใช่พูดแล้วงานเข้าเพิ่ม พูดแล้วงานเข้าอย่างเงี้ย อันนี้งานเข้าเหรอ ก็ แต่ท่านส แล้ ร้าว ง แต่ ความมั่นใจไงว่า 10 เขตจะกวาดหมดนี่คืองานเข้า ทีนี้ก็ต้องยอมรับว่าในฐานะที่ท่านเนี่ยเป็นแม่ทัพท่านเป็นแม่ทัพของภูมิใจไทยณชั่วโมงนี้ ท่านเป็นแม่ทัพอะไรที่นะ และท่านก็ย้ายความเป็นแม่ทัพของท่านมาเรื่อยๆนะก็คือท่านเคยเป็นแม่ทัพให้กับรัฐมนตรีสนธิยาพอต่อมาท่านก็มาเป็นแม่ทัพให้กับลุงตู่ต่อมาท่านก็มาเป็นแม่ทัพให้กับลุงหนูก็ยังไม่รู้ว่าท่านจะอยู่กับลุงหนู หรือท่านจะเป็นแม่ทัพของใครไปอีก อันนี้แม่ทัพเล่แม่ทัพเล่ ใช้คำนี้แม่ทัพเล่ เอาก็ดูจากสถิติไง ในคุณสุชาติเขาดูอยู่ทำไงเนี่ยเฮ้ย โอ้โหเดี๋ยวเขาก็โทรหา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้เป็นข้อที่จริงที่มีอยู่จริงไง โอเค ทีนี้ประเด็นอย่างนี้ครับ ด้วยความที่ในเชิงยุทธศาสตร์นะในทางยุทธศาสตร์การเมืองชลบุรีระยองจันทร์ตราด ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าภาคตะวันออกแล้วกัน ซึ่งความเป็นจริงภาคตะวันออก ท่านผู้ชมเพื่อนผู้ฟังก็จะได้เข้าใจว่าภาคตะวันออกหมายถึงอะไร ภาคตะวันออกหมายถึง7จังหวัดภาคตะวันออกชลบุรีระยองจันทร์ตราดฉะเชิงเทราสระแก้ว ครับ ตรงนี้เนี่ยมีสสได้ทั้งหมด28 คน ครับ แต่ปรากฏว่าพรรคก้าวไกลในขณะนั้น ได้ชลบุรีระยองจันทร์ตราดไปถึง17 คนจาก 28 ครับ ฉะนั้นในทางยุทธศาสตร์วันนี้ถ้าหากว่าจะช่วงชิงกันเป็นที่1ด้วยความเคารพอาจารย์นิวนะพรรคเพื่อไทยเนี่ยอาจจะอยู่ลำดับ2หรือ3แล้วก็มีความพยายามที่จะอยู่หนึ่งแต่วันนี้เชิงประจักษ์ที่โพลก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยพูดออกมาว่าน่าจะเป็นพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทย สู้กัน ฉะนั้นเมื่อการไปหักคู่ต่อสู้ให้น้อยลงเท่าไหร่ หลักผกผันของมันเนี่ยมันก็จะมาเพิ่มที่ภูมิใจไทย โอเค นะฉะนั้นคุณสุชาตินี่แหละเป็นแม่ทัพภาคตะวันออก ฮะ
สิ่งถึงที่แม่ทัพทุกคนที่ควรจะต้องทำและต้องทำ คือ นั่นก็คือสร้างขวัญและกำลังใจ ฮะ ผมกำลังมองว่า นี่คือการสร้างขวัญและกำลังใจฮะ ถูกต้อง แล้วระมัดระวังเรื่องอะไรฮะ ระมัดระวังว่าข้อเท็จจริงมันจะไม่เป็นอย่างที่ท่านพูด ว้าย นี่คือข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ ฮะ แต่สิ่งที่ท่านได้ดีมากในฐานะแม่ทัพนั่นก็คือ คือ ท่านสร้างความฮึกเหิมให้กับนักต่อสู้ของท่านในภาคตะวันออกได้ดีเยี่ยม อาจารย์นิวมองอย่างนั้นหรือเปล่าและ หลายคนก็บอกว่าเนี่ยอาจารย์นิวเราก็คุยกันมานานหลายครั้งแล้วเนาะบอกว่าเป็นเดอะแบกเพื่อไทยแบกหรือไม่แบกผมไม่รู้นะแต่แบกจริงหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่สุดท้ายสุดอาจารย์มองประเด็นนี้ยังไงเรื่องของพื้นที่ภาคตะวันออก ก็พูดตามตรงผมไม่มีความรู้ในเรื่องพื้นที่นี่ดี ครับ นะครับเท่ากับทางคุณศักดาแต่เมื่อกี้ประเด็นที่คุณศักดาถามว่าตอนนี้แนวคะแนนเสียงมันเหมือนกับน้ำเงินกับส้มจะขับกันมา ผมไม่ปฏิเสธเลยนะแล้วเพราะผมก็วิเคราะห์กันอยู่ทุกวันเนี่ยออกคลิปในสัปดาห์ที่ผ่านมามันก็ตัดคลิปยาวๆมาเป็นคลิปสั้นๆ ผมบอกเลยว่าคะแนนของสีน้ำเงินตอนนี้มันพุ่งขึ้นจริง แล้วมันพุ่งขึ้นจริงโดยผลของการทำของพรรคส้มด้วยนะครับต้องขออภัยนะครับ โดยผลของการทำของพรรคส้ม ต้องอันนี้ก็เราก็วิเคราะห์กันมาหลายรอบแล้วนะครับว่า คุณกำลังจะบอกย้อนกลับไปยกมือให้ ถูกต้อง คุณอนุทินเป็นนายกเนี่ย การเข้าสู่ตำแหน่งการควบคุมแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการการควบคุมงบประมาณแผ่นดิน การสามารถส่งสัญญาณได้ว่าถ้าฉันกลับมาเธอได้นู่นได้นี่เนี่ยนะครับมันเป็นอำนาจในทางการเมืองมหาศาลแล้วถามว่าโพลเนี่ยมันไม่ได้หลอกเรานี่ถามว่า 6 เดือนที่แล้ว7 เดือนที่แล้วปีที่แล้วทำไมคะแนนโพลไม่เห็นมีใครบอกเลยว่าพรรคสีน้ำเงินจะมาเป็นที่1ที่2ถูกไหมครับมันก็มีปัจจัยหลายอย่างแหละถ้าเราจะพูดกันตรงๆเพราะฉะนั้นถามว่าผมแปลกใจไหมไม่ได้แปลกใจ แต่ผมไม่อยากจะให้ท่านผู้ชมที่กำลังจะไปเลือกเนี่ยช่วยคิดดีๆนะครับว่าท่านอยากจะให้การเมืองไทยมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมวันหนึ่งท่านบอกโอ้ยหัวสวนะครับไม่เอาแบบนี้แต่วันหนึ่งก็ยกมือเฉยและอีกวันหนึ่งก็กลับมาสู้เลือกตั้งกับเขาถูกไหมคือผมไม่ได้บอกนะว่าพรรคสีแดงพรรคเพื่อไทยจะต้องชนะไม่จำเป็นครับพรรคไหนประชาชนเลือกก็ให้ชนะไปแต่ประชาชนต้องคิดดีๆหมายถึงโหวตเตอร์ต้องคิดดีๆว่าถ้าท่านไม่ลงโทษพรรคการเมืองที่วันหนึ่งพูดอย่างอีกวันหนึ่งพูดอย่างแล้วอย่างนี้การเมืองที่เราใฝ่หาอยากให้มันดีขึ้นจะเป็นยังไงอย่างนี้คุณสุชาติบอกว่าภูมิใจไทยจะกวาดหมด10 เขตชลบุรีเชื่ออย่างนั้นมาผมไม่สามารถตอบได้แล้วผมก็ไม่คิดว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยจะมีสิ่งที่โดดเด่นขนาดนั้นนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าคุณโดดเด่นอย่างนี้จริงเนี่ยทำไมโพลมันไม่เป็นอย่างนี้มาตั้งหลายเดือนแล้วล่ะทำไมมันเพิ่งมาเป็นช่วงหลังถูกไหมและคำถามที่มันยากขึ้นกว่านั้นก็คือถ้ามีคนที่อยากจะเชียร์พรรคส้มหรืออยากเชียร์พรรคแดงคุณต้องคิดดีๆนะว่าคุณโหวตส้มกับโหวตแดงเนี่ยอันไหนมันจะไปออกหวยที่น้ำเงินมากกว่ากันเพราะว่าในหลายพื้นที่เนี่ยคะแนนที่มันแย่งกันเนี่ยมันไม่ใช่ว่าคนหนึ่งคนจะอยากตัดสินใจเลือกทั้งส้มทั้งแดงทั้งน้ำเงินมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคนส่วนใหญ่ตามความการวิเคราะห์ของผมเนี่ยถ้าเขาจะเลือกพรรคส้มเนี่ยเราก็พูดถึง demographic หรือว่าฐานเสียงเขาอาจจะมีคนอายุน้อยส่วนหนึ่งนักศึกษามหาวิทยาลัยคนรุ่นใหม่ส่วนหนึ่งนะครับคนที่อายุเยอะแต่มีความคิดในเชิงก้าวหน้าก้าวไกลอนาคตใหม่นะครับเสรีนิยมมากๆส่วนหนึ่งไม่ผิดเลยผมยินดีมากที่สังคมไทยเรามีพรรคทางเลือกแบบนี้แต่เขาอาจจะไม่ใช่กลุ่มที่มีแนวโน้มจะไปเลือกภูมิใจไทยซึ่งถูกมองว่าเป็นพรรคอนุรักษ์นิยมชาติศาสนาพระกษัตริย์เพื่อไทยก็ถูกกล่าวหาว่ากลายเป็นพรรคอนุรักษ์นิยมไปแล้วทั้งๆเมื่อก่อนถูกกล่าวว่าเป็นพรรคล้มเจ้าตอนนี้กลายเป็นพรรคถูกกล่าวว่าเป็นพรรคอวยเจ้าเพราะฉะนั้นเพื่อไทยก็เลยถูกผลักมาอยู่เป็นพรรคที่เราเรียกว่าเมนสตรีมนะฮะเป็นพรรคกลางๆไม่ได้มีนโยบายสุดตรงไปทางใดทางหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าวิเคราะห์กันในเชิงแนวนโยบายเนี่ยโอกาสที่คะแนนเสียงมันจะถูกแย่งกันระหว่างสีแดงกับสีน้ำเงินเนี่ยมันมากกว่าที่น้ำเงินกับส้มจะแย่งกันเพราะฉะนั้นถ้าส้มจะชนะก็คือชนะแบบขาดลอยชนะแบบที่ว่าสีแดงสีน้ำเงินเนี่ยสู้เขาไม่ได้แต่ถ้าคุณอยากจะให้น้ำเงินแพ้หรือคุณกลัวน้ำเงินจะกลับมาในบางพื้นที่เนี่ยส้มสู้ไม่ได้เลือกแดงนี่หรออันนี้ผมถามเห็นไหมคุณทีนถามท่านผู้ชมก็ต้องตั้งคำถามคุณปูทางมาอย่างนี้ก็เหมือนถ้าเราเลือกแดงใช่ไหมล่ะเอาอย่างนี้คุณจะเลือกสีอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณรู้ว่า2พรรคนี้ซึ่งไม่ใช่พรรคส้มมันขับเคี่ยวกันแล้วคุณไม่อยากให้น้ำเงินชนะเนี่ยถ้าอีกพรรคหนึ่งสีเขียวสีเทาสีแดงสีขาวสีเหลืองถ้าคุณไม่อยากให้น้ำเงินชนะคุณก็ต้องเลือกพรรคที่ในพื้นที่นั้นมีโอกาสที่เขาจะขับเคี่ยวกันสมการทางการเมืองเป็นแค่นี้แต่โดยหลักการเนี่ยประชาชนอยากจะเลือกใครก็เลือกไปสิครับผมไม่ได้บอกนะต้องมานั่งคิดสารตะวุ่นวายอย่างนี้แต่สิ่งสำคัญสำหรับผมคือถ้าวันนี้น้ำเงินชนะมันไม่ได้ชนะเพราะว่าอยู่ดีเขาทำผลงานขึ้นมาเขาชนะเพราะว่าเขาได้ไปเป็นรัฐบาลในช่วงเวลาสั้นๆก่อนการเลือกตั้งสามารถโยกย้ายข้าราชการแต่งตั้งข้าราชการบริหารจัดการงบประมาณมีสัญญาแต่งตั้งคนในบุคคลที่มีบทบาทสำคัญและใครล่ะคือคนที่ไปโหวตให้เขาก็คือพรรคส้มที่คุณพิธาอดีตแคนดิเดตพรรคส้มเนี่ยไม่ได้เป็นนายกเพราะว่าพรรค
คุณอนุทินและก็สวที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเนี่ยไม่ได้โหวตให้ในขณะที่พรรคสีแดงเขาโหวตให้นะครับพรรคสีแดงโหวตให้พรรคส้มนะแต่โหวตแล้วมันโหวตไม่ผ่านเขาก็ตั้งรัฐบาลเอาละวันนี้ใครจะผิดใครจะถูกประชาชนตัดสินแต่ผมว่าท่านต้องคิดดีๆว่าถ้าเกิดท่านปล่อยให้พรรคการเมืองที่วันหนึ่งพูดอย่างอีกวันหนึ่งทำอย่างได้รับคะแนนเสียงไปอย่างเงี้ยแล้วการเมืองที่เราโหยหาอยากให้การเมืองมีสัจจะรักษาคำพูดมันจะกลับมาได้ยังไงคุณศักดาสรุปที่อาจารย์นิวพูดนะก็เท่ากับว่าวันนี้น้ำเงินมีพลังได้เพราะส้ม ใช่ จะตอบยังไงใช่ไหม ง่ายๆเลยครับผมตอบของอาจารย์นิวก่อน แบบไม่ต้องเตรียมกันบ้านมาที่บ้านเลยฟังสดตอบสดได้เลย แน่นอนรายการเราต้องตอบสด ต้องสดใช่ไหมประเด็นนี้ครับ ถ้าอาจารย์นิวเนี่ยถ้าสมมติว่ามีสมาธิในการจำได้ยาวๆนะอาจารย์นิวเนี่ยจะมีอยู่ข้อหนึ่งคือเวลาที่คันดิเดตนายกรัฐมนตรีท่านนายกอุ๊งอิงเนี่ยพ้นจากเก้าอี้นายกไปแล้วเนี่ยตอนนั้นก็ต้องเลือกนายกใหม่เหลืออยู่2 คนคือคุณอนุทินกับคุณชัยเกษมมีแคมเปญออกมาเลยนะทางนี้ก็มีแนวโน้มคือพรรคสีส้มเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะเลือกสีน้ำเงินแต่วางเงื่อนไขไว้คุณต้อง1 2 3นะและอยู่ในกรอบ4 เดือนถ้าแดงไม่ได้อยากให้เรื่องจริงอ่ะแคมเปญจะออกมาเลือกทันทียุบทันทีเลยคือถ้าเลือกแดงแล้วอ่ะและยุบทันทีนี่มาเป็นลักษณะคือบาฟกันมากกว่าสรุปสุดท้ายที่อาจารย์นิวบอกที่งอนหรือโกรธอะไรก็แล้วแต่ที่ไปเลือกพรรคภูมิใจเพราะเขาไม่เลือกพรรคสีแดงเท่านั้นเองเนื้อหาสาระหาอะไรไม่ได้เลยหรออาจารย์นิวคือผิดหวังที่เขาไม่ได้เลือกแดงแล้วไปเลือกส้มก็เลยบอกว่าก็เลยโกรธมันต้องไม่เลือกซ้ายก็เลือกขวาแต่ถ้าเลือกแดงนะอาจารย์นิวจะไม่พูดแบบเมื่อกี้ถ้าเลือกแดงอาจารย์นิวจะไม่พูดอย่างนี้แต่จะมีคนที่บอกว่าก็ไปเติมพลังให้สีแดงเองอีกอย่างนี้หรือเปล่ามันก็มีอยู่แค่นี้อันนี้จริงไหมมันเป็นแค่นั้นเพราะอะไรรู้ไหมมันบังคับด้วยข้อเท็จจริงว่าเราต้องการให้แก้ไขรัฐธรรมนูญเราต้องไม่เติมเต็มรัฐบาลให้ยาวไปกว่านี้นะและคุณอยู่ได้แค่4 เดือนนะนี่ออกมาไล่ตูดเลยคุณจะไปเลือกน้ำเงินกูเลือกผมไหมเดี๋ยวผมยุบเลยเรายุบเลยโอ้ไฟไหม้ที่เขาเรียกกันใช่นั่นแหละเนี่ยนั่นแหละผมเลยบอกว่าอาจารย์เนี่ยจำได้ทุกส่วนเลยยกเว้นส่วนสาระจริงเท็จแค่ไหนยังไงก็ให้ท่านประชาชนตัดสินครับว่าผมจำได้ว่าวันที่คุณพิธาควรจะเป็นนายกพรรคสีแดงคือพรรคที่ยกมือคุณพิธาวันที่คุณพิธาไม่ได้เป็นนายกนะครับแล้วมีคุณอนุทินมาขอร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยสุดท้ายพรรคเพื่อไทยคือคนที่เขี่ยคุณอนุทินออกและก่อนจะเขี่ยคุณอนุทินออกพรรคที่ออกมาโจมตีคุณอนุทินโจมตีการหัวสวโจมตีนโยบายที่ไม่อยากจะแก้112ไม่อยากจะทำประเทศไทยเป็นประเทศที่มีประชาธิปไตยมากขึ้นก็คือพรรคส้มแต่สุดท้ายคนที่ไปยกมือให้พรรคสีน้ำเงินก็คือพรรคส้มผมไม่ได้ติดใจเลยนะครับสมมติวันนั้นพรรคส้มบอกยังไงฉันก็ไม่เลือกใครหรอกเพื่อไทยก็ไม่ดีพรรคสีน้ำเงินก็ไม่ดีก็ต้องรักษาการกันไปต่อแล้วก็รีบเลือกตั้งพรรคส้มจะได้กลับมาชนะเอาเลยครับผมนี่จะเป็นอีกทางหนึ่งที่ทำได้หรือพรรคส้มจะไปจับมือกับพรรคเล็กพรรคน้อยหรือจะไปดูดสสจากคำมาบ้านคุณย้ายมาเลยเรามาทำการเมืองแบบใหม่เหมือนที่ลูกสาวของคุณศักดาพยายามจะทำเอาใจช่วยเลยไม่มีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นคุณศักดาจะตีความยังไงผมเคารพนะแต่หลักการของผมก็คือวันที่พรรคส้มควรจะได้เป็นนายกวันที่คุณพิธาควรจะได้เป็นนายกคนที่ไปสกัดขัดขวางไม่ใช่พรรคสีแดงแต่คือคุณอนุทินคือสวที่ไม่ได้จากการเลือกตั้งแล้ววันนี้ทำไมคุณถึงปล่อยให้พรรคอย่างเนี้ยที่ทำให้คุณพิธาไม่ได้เป็นนายกเนี่ยกลับมาสยายปีกได้คำถามผมมีแค่นี้เท่านั้นเองผมแค่อยากจะฝากไปที่ประชาชนที่กำลังจะไปเลือกวันที่8เนี่ยท่านต้องคิดคำถามข้อนี้ดีๆคำถามข้อแรกคือถ้าสมมติคุณบอกยังไงฉันก็จะเลือกพรรคส้มไม่มีปัญหาครับเป็นสิทธิ์ของท่านแต่ถ้าเกิดท่านเลือกพรรคส้มไปแล้วและในอนาคตเนี่ยพรรคอื่นที่ไม่ใช่พรรคส้มเขาจะทำแบบที่พรรคส้มทำบ้างแหละวันนี้บอกฉันจะให้พิธาเป็นนายกแต่พิธาไม่ได้นายกเพราะพรรคสีน้ำเงินอีกวันหนึ่งฉันก็ยกมือให้สีน้ำเงินเพราะฉันกลัวว่าถ้าไปยกให้แดงอาจจะเข้ามาแย่งคะแนนกับส้มได้ท่านต้องตั้งคำถามนะครับว่าแล้วท่านจะส่องกระจกแล้วตอบคำถามตัวเองยังไงเวลาบอกว่าอยากได้การเมืองที่มีสัจจะการเมืองที่มีมาตรฐานแต่ตัวท่านเองที่ไปหย่อนบัตรเนี่ยท่านอาจจะทำตัวไม่ได้ต่างกับนักการเมืองข้อที่1นะข้อที่2เมื่อกี้คุณดินถามว่าในบางพื้นที่ที่สีน้ำเงินกับสีแดงเขาขับเคี่ยวกันเนี่ยอันนี้คือตัวเลขในเชิงสมการทางการเมืองพื้นฐานท่านต้องยกตัวอย่างนะหรือถ้าคุณศักดามี Data มีข้อมูลอาจจะต้องชี้แนะผมไม่ค่อยพบตัวอย่างของพื้นที่ที่สีน้ำเงินและสีส้มเนี่ยเขาขับเคี่ยวกันมาแรงๆส่วนใหญ่ในบางพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีการดูดสสดูดบ้านเล็กบ้านใหญ่เนี่ยความผูกพันที่มีกับเฮ้ยคนนี้เคยอยู่เพื่อไทยแต่วันนี้มาอยู่สีน้ำเงินแล้วฉันจะเลือกใครดีถูกไหมครับมันไม่ได้เป็นลักษณะของการที่บอกเฮ้ยฉันจะเลือก
สีน้ำเงินหรือสีส้มดีพักบางพักหรือพื้นที่บางพื้นที่อย่างเช่นกรุงเทพอย่างเงี้ยที่เราวิเคราะห์กันว่าโอ้โหกรุงส้มมหานครพื้นที่ในเมืองหลวงเมืองใหญ่พื้นที่ที่เป็นเมืองมหาวิทยาลัยพักส้มอาจจะกวาดได้เยอะไม่มีปัญหาเลยครับคุณหาเสียงคุณกวาดไปได้เลยเพราะฉะนั้นคนที่อยากจะคิดแบบฉันชอบใครฉันเลือกคนนั้นไม่มีปัญหาตรงไปตรงมาแต่บางคนเนี่ยเขาคิดลึกกว่านั้นเขาคิดว่าฉันต้องการรัฐบาลหน้าตาแบบไหนแล้วถ้าเกิดฉันต้องการรัฐบาลหน้าตาที่ไม่มีสีน้ำเงินไม่มีคุณอนุทินหรือแม้มีคุณอนุทินแต่คุณอนุทินจะไม่มีเสียงพอที่จะเป็นนายกฉันต้องเลือกใครระหว่างส้มกับแดงเพราะวันนี้มันชัดเจนค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าส้มเนี่ยแนวโน้มที่จะไปจับกับสีน้ำเงินที่เขายกมือให้เนี่ยมันอาจจะน้อยแต่สีแดงเนี่ยเขาบอกว่าเขาฟังเสียงประชาชนถูกไหมเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องถามว่าถ้าเกิดคุณเลือกน้ำเงินมาให้มันขัดเคี่ยวกับส้มโอกาสที่น้ำเงินจะตั้งรัฐบาลได้มันอาจจะสูงกว่าถ้าแดงมีโอกาสในการจะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วผมย้ำอีกครั้งนึงนะครับว่าอุดมการณ์เชิงความคิดทางประชาธิปไตยระหว่างพรรคสีแดงกับพรรคสีส้มเนี่ยมันใกล้เคียงกันมากกว่าเขาคือพรรคที่อยากจะแก้รัฐธรรมนูญเขาคือพรรคที่เคยถูกกล่าวหาว่าเป็นพรรคล้มเจ้าเพราะเขามีแนวคิดอยากจะทำให้สังคมไทยก้าวพ้นจากปัญหา112เขาเป็นพรรคที่ยืนยันตรงกันทั้งส้มและแดงว่าไม่เอาสวที่มาจากการแต่งตั้งเขาเป็นพรรคที่ชัดเจนทั้งส้มและแดงว่าเขาไม่เอาสารรัฐธรรมนูญที่มีอำนาจบาดใหญ่แต่พรรคสีน้ำเงินไม่ได้คิดแบบนั้นผมถึงถามโหวตเตอร์ไงว่าวันนี้พรรคส้มไปเลือกน้ำเงินไปแล้วน้ำเงินคะแนนเสียงขึ้นมาเป็นที่1ที่2แล้วท่านจะเลือกใครคำถามผมมีแค่นั้นเองถ้าท่านอยากจะเลือกคนที่ทำตามที่ท่านต้องการท่านต้องถามว่าเลือกไปแล้วเนี่ยอัตราส่วนหรือคะแนนที่มันสู้กันระหว่างแดงส้มน้ำเงินเนี่ยมันเป็นอย่างที่ท่านต้องการได้ไหมแล้วผมพูดประเด็นสุดท้ายนะถ้าสุดท้ายแล้วงานนี้ออกมาน้ำเงินได้ตั้งรัฐบาลแล้วส้มไม่ได้เป็นรัฐบาลถ้าต้องถามครับว่าใครคือคนที่ให้น้ำเงินเนี่ยมีเสียงได้เยอะขนาดนี้เพื่อไทยคือคนที่เตะคุณอนุทินออกเพื่อไทยคือคนที่อนุทินออกมาพูดเรื่องคลิปเสียงกัมพูชาในวันเดียวกันที่คลิปหลุดออกมาถามว่าวันนี้คุณอนุทินมาโจมตีอะไรพรรคส้มไหมนอกจากที่เรื่องประกันสังคมอะไรเนี่ยผมยังไม่เห็นนะแต่วันที่คุณอนุทินออกมาซัดคุณแพทองธารนั่นคือการแสดงจุดยืนชัดเจนแล้วว่าเขาไม่เอาแล้วกับพรรคแดงแต่ถามว่าพรรคส้มไปโหวตให้เขาแล้ววันนี้พรรคส้มจะบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเป็นพระเอกเองเพราะสุดท้ายแดงกับน้ำเงินก็ไปร่วมกันอยู่ดีเอาก็ถ้าเกิดคุณไม่อยากเข้าร่วมกันคุณก็อย่าปล่อยให้น้ำเงินเนี่ยมีกำลังในทางการเมืองพุ่งขึ้นมาเท่านั้นเองเพราะท่านไหนจะไปเลือกเนี่ยถ้าท่านจะคิดตรงๆง่ายๆว่าฉันชอบคนนี้ก็เลือกคนนี้ได้มีปัญหาแต่ถ้าเกิดเลือกไปแล้วผลมันตรงกันข้ามที่ท่านต้องการท่านต้องคิดลึกๆนะครับว่าการเมืองตอนนี้มันไม่ได้มีแค่2พรรคมันมี3พรรคใหญ่ที่กำลังจะแย่งคะแนนเสียงกันท่านต้องเลือกให้ดีว่าท่านอยากให้รัฐบาลที่ออกมาเนี่ยเป็นหน้าตาแบบไหนคณิตศาสตร์คณิตศาสตร์คุณศักดามีอะไรจะพูดเพิ่มเติมไม่งั้นผมจะไปประเด็นต่อแล้วฮะสั้นๆอย่างนี้ครับสั้นๆเชิญฮะสั้นๆในเชิงอัตลักษณ์ของพรรคเนี่ยเอาแค่3พรรคนี้แล้วกันผมกลับมองว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นพรรคที่เคยนำเสนอเชิงนโยบายและก็มีบุคคลที่ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จในการทำนู่นนี่คือธุรกิจส่วนตัวแล้วก็เข้าสู่แวดวงการเมืองเหมาะสำหรับเป็นผู้บริหารในเชิงนโยบายได้ แล้วก็นำเสนอเรื่องนโยบายโดยตลอดโดยเฉพาะท่านนายกทักษิณนี่ถือว่าเป็นต้นแบบแต่สิ่งที่พรรคเพื่อไทยยังอยู่ในความทรงจำของคือนโยบายก็สร้างแต่ส่อไปในทางทุจริตก็เคยมีแล้วจนเกิดเป็นผลเป็นคดี และคนก็ติดตาตึงว่า2เรื่องสำหรับ2พรรคของพรรคเพื่อไทยส่วนอีกพรรคหนึ่งเนี่ยก็คือพรรคภูมิใจไทยพรรคภูมิใจไทยแนวที่ผ่านมาเนี่ยเขาขายตัวบุคคลแล้วมาสู่การเป็นบ้านใหญ่ทุกวันนี้ก็เอาเรียนแบบมานะทุกวันนี้เนี่ยยังไม่เห็นความโดดเด่นของเชิงนโยบายที่นำเสนอต่อประชาชนเลยแต่อาศัยความมีพลังของตัวตนในระดับเขตซึ่งเราจะไม่ชัดเจนว่าพรรคนี้ขายนโยบายหรือขายมีความเป็นอนุรักษ์นิยมที่ไม่กล้าขายแต่ไปจับนู่นนี่นั่นไว้หลังบ้านแต่ผมมองว่าพรรคอนาคตใหม่พรรคก้าวไกลหรือพรรคประชาชนเนี่ยยังไม่มีประสบการณ์ในการบริหารเลยมีแต่ความเชื่อมีแต่เชิงอุดมคติสิ่งที่ผมเห็นและเชิงประจักษ์และโดดเด่นนะนั่นก็คือการที่ยังไม่มีการแปดเปื้อนเลยแต่ข้อด้อยก็คือยังไม่เห็นฝีไม้ลายมือในการบริหารราชการเลยแต่สิ่งที่ตระหนักได้ก็คือเขาทำหน้าที่ในการตรวจสอบเมื่อมาเป็นฝ่ายค้านแค่ 2-3 สมัยนี้ได้โดดเด่นชัดประการสำคัญเนี่ยคนเนี่ยเกิดขึ้นใหม่มากมีคนเจนเหล่านี้เนี่ยเยอะเขาครองใจคนเจนเหล่านี้ไว้ได้และคนเจนเหล่านี้แม้มีสถานการณ์อะไรก็ไม่ได้หวั่นไหวกับสถานการณ์อันนี้เป็นมุมมองของวิวัฒนาการของสังคมไทยและก็สังคมการเมืองไทยก็ให้ทั้ง2ท่านได้อธิบายนะครับผู้ชมครับแต่ด้วยประเด็นอื่นๆที่ผมมีอยู่คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็โหวตกันเข้ามานะทักทายเข้ามาเอาเป็นว่า
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปเรื่องนี้ยาว ผมขอไปอันนี้ประเด็นสำคัญ ก็คือวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะกรณีของดร.รัชดาธนาดิเรก ท่านเป็นผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทยท่านโพสต์ Facebook เอาโพสต์ขึ้นมาได้เลยนะฮะ โดยระบุเนื้อหาใจความก็คือบอกว่าพรรคประชาชนมีนโยบายจะให้แรงงานต่างด้าวหรือแรงงานข้ามชาติมีสิทธิ์เลือกตั้งและสมัครเป็นบอร์ดประกันสังคมได้ โดยนโยบายข้อ 14 ของทีมประกันสังคมก้าวหน้า ที่เคยประกาศไว้ในช่วงการหาเสียงเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมเมื่อปี 2566 พร้อมตั้งคำถามว่าพรรคประชาชนเห็นด้วยกับเรื่องนี้หรือไม่ และหากไม่เห็นด้วยเหตุใดจึงปล่อยให้มีการใช้หาเสียงจนชนะเลือกตั้งบอร์ดคุณรัชดาโพสต์แบบนี้จนคุณไอซ์สวนฮะรวมถึงคุณเท้งนัทพงศ์และคุณหมายศิริกัญญาก็ออกมาให้ความเห็นเรื่องนี้ว่ายืนยันว่าพรรคประชาชนไม่มีนโยบายให้แรงงานข้ามชาติเป็นบอร์ดประกันสังคมอันนี้แย้งทันทีเลยนะครับระหว่างที่คุณไอซ์รัชนกลงพื้นที่หาเสียงที่สุโขทัยยืนยันฮะเขาบอกตรวจสอบในเว็บไซต์ได้เลยและมองว่าการถูกรุมกินโต๊ะในช่วงโค้งสุดท้ายอันนี้เป็นความพยายามในการทำลายหรือเปล่าเป็นความพยายามในการสกัดขาหรือเปล่าในช่วงโค้งสุดท้ายในการเลือกตั้งขณะที่อีกท่านหนึ่งซึ่งเคยมานั่งในรายการถกไม่เถียงนะครับอาจารย์จักรก็คืออาจารย์สัทธรัมธรรมบุษดีซึ่งเป็นกรรมการประกันสังคมนะครับของผู้ใช้แรงงานนะฮะก็ออกมาโพสต์ข้อความโต้กลับยาวมากนะครับโดยใจความสำคัญก็คือว่ายืนยันว่าทีมประกันสังคมก้าวหน้าไม่มีนโยบายให้แรงงานข้ามชาติลงสมัครบอร์ดประกันสังคมเพราะติดข้อจำกัดทางกฎหมายไทยพร้อมโต้กลับว่าพรรคภูมิใจไทยพยายามบิดเบือนประเด็นเพื่อโหนกระแสชาตินิยมในช่วงโค้งสุดท้ายและการเลือกตั้งเนื่องจากคะแนนนิยมตกต่ำอ้าวถามทั้งสองท่านฮะอาจารย์นิวคิดว่าทำไมถึงมาในช่วงนี้ทั้งที่เรื่องนี้มันน่าจะคุยมาตั้งแต่ปี 66 แล้วนะฮะแต่กลายมาเป็นระเบิดย้อนกลับมาถล่มพรรคในช่วง 7 วันสุดท้ายก่อนการเลือกตั้งแบบนี้อันนี้ก็เป็นแทคติกการหาเสียงเหมือนกันใช่หรือไม่ แน่นอนครับแล้วผมจะไม่แปลกใจเลยว่าวันนี้วันที่ 2 กุมภาวันที่ 3 4 5 6เนี่ยมันจะมีระเบิดอะไรมีความลับมีเซอร์ไพรส์มีอะไรออกมาเนี่ยไม่ต้องกังวลใจเลยคุณทินจะได้รายงานข่าวอย่างสนุกเพราะนี่คือการเมืองครับและผมก็จะไม่พอใจมากถ้าสมมติพรรคส้มไปบอกอุ๊ยไม่ได้นี่เธอมาใส่ร้ายฉันไม่ได้คุณต้องถูกวิจารณ์ถูกไหมคุณทำนโยบายคุณถูกวิจารณ์เหมือนที่คุณสงดาพูดคุณเป็นนักการเมืองติชมโดยสุจริตคราวนี้ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่ามันก็มีคำถามที่ดีนะว่าถ้าเรื่องนี้มันสำคัญและมันเกิดมาสักพักหนึ่งแล้วทำไมเอามาเก็บมาพูดตอนนี้ก็จะตอบได้ว่ามันคุณมุ่งผลทางการเมืองคุณไม่ได้มุ่งผลในการแก้ไขปัญหามันก็ตอบคำถามแบบนั้นได้แต่ผมอยากจะยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าพรรคส้มเนี่ยหรือพรรคอนาคตใหม่ก้าวไกลพรรคประชาชนเนี่ยจุดกำเนิดของเขานี่คือการพยายามจะแสดงความแตกต่างในเชิงแนวคิดทางการเมืองถูกไหมครับเขาพยายามจะเสนอแนวคิดในเชิงเสรีนิยมแนวคิดในเชิงก้าวหน้าแนวคิดในเชิงว่าเราไม่จำเป็นต้องมาคิดแบบโบราณซึ่งก็ดีนะครับมันก็มีแนวคิดหลายแบบให้เราพิจารณาเลือกกันไอแนวคิดเรื่องประกันสังคมเนี่ยเราต้องยอมรับนะว่าสังคมไทยมันไม่ได้มีแต่คนกรุงเทพอย่างเดียวเราเป็นประเทศที่หลอมรวมคนหลายเชื้อชาติเข้ามาแรงงานต่างด้าวก็เยอะแล้วถ้าเกิดสมมติแรงงานต่างด้าวไม่ได้รับการปฏิบัติอย่างเป็นธรรมระบบเศรษฐกิจเราก็เจ๊งเหมือนกันนะครับนะผมอยู่ที่อังกฤษมาจะ10 ปีเนี่ยใช้ชีวิตอยู่เนี่ยมีปัญหามากนะครับคนผิวขาวคนอังกฤษแท้ๆเนี่ยไม่อยากทำงานบางที่เนี่ยไปมีแต่แขกมีแต่ชาวต่างชาติเข้ามาแต่เขาดูแลดีไงเข้ามาแล้วคุณมีสวัสดิการสังคมที่ดีทุกคนมาอยากจะแย่งกันมาขึ้นเรือข้ามจากฝรั่งเศสมาไม่กลัวตายเพราะฉันรู้ว่าฉันมาถึงอังกฤษแล้วระบบสาธารณสุขทุกอย่างเป็นธรรมกฎหมายเป็นธรรมจะต้องจนแค่ไหนต้องแพงแค่ไหนแต่ฉันก็มีกินอยู่อย่างเล็กน้อยอันนี้คือแนวคิดพื้นฐานเลยนะแล้วประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยวันนี้ GDP เขาอย่างเวียดนามเนี่ยเขาไม่สนใจไทยแล้วนะครับแล้วเกิดวันดีคืนดีแรงงานที่เคยมาอยู่บ้านเรามาทำความสะอาดกวาดถนนทำในโรงงานทำในโรงแรมทำในร้านอาหารเขาบอกเขาไม่อยู่แล้วก็ไปเวียดนามสบายกว่าหรือวันดีคืนดีประเทศอื่นเพื่อนบ้านเราเขาพัฒนาไปไกลคนที่ลำบากก็คือคนไทยด้วยกันเพราะฉะนั้นผมเห็นความสำคัญของการที่จะต้องมีการพูดว่าระบบประกันสังคมของเราเนี่ยมัน representative หรือมันเป็นธรรมกับทุกคนในสังคมไหมเพราะส่วนหนึ่งไม่เป็นธรรมมันจะลามและเกิดปัญหาต่อส่วนที่เหลือฉะนั้นประเด็นนี้ดีมากครับแต่ผมก็ไม่เห็นนักการเมืองคนไหนออกมาพูดเรื่องนี้จริงจังแบบต่อเนื่องนะมันจะมีประเด็นก็ไอ้ช่วงก่อนเลือกตั้งก็พูดกันให้เต็มที่ไปเลยผมชอบและประชาชนที่ฟังก็สามารถตัดสินใจเลือกในแนวทางที่จะเห็นด้วยได้แสดงว่าควรจะต้องมีตัวแทนของชาวต่างชาติอยู่ในบอร์ดใช่หรือไม่ในมุมของอาจารย์ ผ
ผมไม่คิดว่าจำเป็นจะต้องเป็นชาวต่างชาติมานั่งในบอร์ดนะแต่ ก็ มัน คือ ต้อง ชาวต่างด้าวที่เขาเป็น แต่มันต้องมีกลไกหรือมีตัวแทน เช่น มีตัวแทนจากสมาคม ด้านสิทธิมนุษยชน ตัวแทนด้านองค์กรแรงงาน ซึ่งเขาไม่จำเป็นต้องเป็นคนต่างด้าวเขาอาจจะเป็นคนไทยเหมือนพวกเรานี่แหละ ถูก นะครับหรือก่อนเราเข้ารายการเราพูดถึงนักรณรงค์สิทธิมนุษยชนอย่างคุณสุนัยผาสุกถูกไหมเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งว่าบอร์ดประกันสังคมมันต้องมีความเห็นที่หลากหลาย และก็สามารถดูแลให้สังคมเนี่ยมันเป็นธรรมเพราะส่วนหนึ่งที่มีปัญหาอีกส่วนหนึ่งที่เหมือนจะไม่มีปัญหาก็จะมีปัญหาตามไปด้วย โอเค แต่นโยบายข้อ 14 นะ ก็คือบอกว่าจะให้เป็นชาวต่างชาติมาโหวตและมาเป็นบอร์ดด้วย ซึ่งมันแตกต่างจากสิ่งที่อาจารย์นิวพูดนะ ความหมายคือเราอาจจะมีตัวแทนที่เป็นคนไทยนี่แหละ แต่อย่างน้อยเป็นตัวแทนของกลุ่มคนกลุ่มนี้ กลุ่มชาวต่างชาติต่างด้าวที่ใช้ ซึ่งเรื่องนี้ ต้องไหม มันเป็นหน้าที่ที่พรรคส้มต้องออกมาอธิบายชี้แจงว่าความหมาย โอเค ข้อ 14 นี่คืออย่างไร แต่ผมชอบที่มันมีการเอาประเด็นนี้มาถกเถียงกัน ผมว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ แต่คุณไอซ์รัชนกบอกบิดเบือนไม่มีนโยบายนี้ ซึ่งไม่แน่ใจว่าทำไมต้องบอกว่าบิดเบือน เพราะว่าในนโยบายตอนแรกที่การหาเสียงมันมีข้อ 14 มันมีก่อน แล้วค่อยมาบอกว่าเปลี่ยน ซึ่งอาจารย์จักก็บอกแล้วว่า เพราะว่ามันติดข้อกฎหมายเขาเลยต้องเปลี่ยนเอาออกข้อ 14 ในนี้จึงไม่มีอยู่ในปัจจุบันถูกต้องไหมครับไม่มีในปัจจุบันแต่มันมีแนวคิดนี้ตั้งแต่วันนั้น และปรากฏว่าคุณสุนัยผาสุกก่อนที่จะไปที่คุณศักดาคุณสุนัยผาสุกที่คุณอาจารย์นิวพูดถึงนะครับปรากฏว่าโพสต์ใน X นะครับแล้วก็เขียนชัดเจนบอกว่าไม่ควรถอยปีกแรงงานของพรรคส้มมีนโยบายชัดเจนที่สนับสนุนให้แรงงานข้ามชาติมีสิทธิ์เลือกตั้งและสมัครเป็นบอร์ดประกันสังคมดูนโยบายข้อ 14 ของประกันสังคมก้าวหน้าและคำให้สัมภาษณ์ของแกนนำในหลายโอกาสคุณสุนัยโพสต์อย่างนี้นะไปดูได้ยังอยู่นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ดีที่จะยกระดับการปฏิบัติต่อแรงงานข้ามชาติให้สอดคล้องกับหลักสากลอันนี้คือแนวคิดนะแรงงานข้ามชาติมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยและมีสถานะเป็นผู้ประกันตนแต่กลับถูกกีดกันด้อยสิทธิ์ขอแนะนำในฐานะกัลยาณมิตรว่า ICE hashtag นะฮะและ ICE แล้วก็ hashtag พรรคประชาชนควรปกป้องยืนยันหลักการสำคัญนี้อย่างหนักแน่นแทนที่จะปฏิเสธและโบยว่าเป็นเรื่องบิดเบือนอ้าวเพราะฝั่งหนึ่งบอกว่าบิดเบือนก็คือฝั่งของคุณไอซ์ซาโชบอกว่าบิดเบือนไม่มี ไม่จริง ก็มันไม่มีในนโยบายตอนนี้แต่เคยมีหลักการคิดว่าเคยมีและที่มันไม่ผ่านเพราะอะไรเพราะมันขัดต่อข้อกฎหมายไทยมันเลยไปต่อไม่ได้คุณศักดามองไงฮะเรื่องนี้ในฐานะที่เป็นคนนอกมองเข้าไปข้างในนะครับเพราะผมว่าไม่ได้อยู่ในส่วนของพรรคแต่ได้ยินได้ฟังกันมาว่าคุณทินกับอาจารย์เนี่ยเคยได้ยินได้ไหมครับว่าพรรคประชาชนเนี่ยพอเขาสร้างมวลชนขึ้นมาจนก่อตั้งเป็นพรรคเนี่ยเขามีมวลชนในซีกปีกแรงงานอันนี้มีความเด่นชัดเลยนะเขามาเป็นลักษณะของปีกแรงงานเลยครับในปีกแรงงานเนี่ยเขามองว่าไงรู้ไหมทำไมเขาต้องเอาปีกนี้คือมองให้ความสำคัญของมวลชนหลายภาคส่วนเลยแต่เรื่องของแรงงานเป็นด้านหลักเพราะเขามองว่าแรงงานในไทยเนี่ยไม่สามารถที่จะเป็นคนที่รองรับหรือใช้แรงงานได้จนทำให้ระบบเศรษฐกิจดีขึ้นฉะนั้นในเรื่องของแรงงานต่างด้าวจึงมีผลสำคัญนี่เป็นฐานคิดเริ่มต้นของปีกแรงงานต่อมาขยับมาอีกที่ได้ยินได้ฟังเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าถ้าหากว่าปีกแรงงานมีความคิดอย่างนี้เนี่ยเราจะพัฒนาไปสู่ของการทำประกันสังคมเพราะมันมีแรงงานในไทยมันมีแรงงานของการต่างด้าวซึ่งแรงงานต่างด้าวในวันนี้นะเอาพูดแบบภาษาชาวบ้านเลยเนี่ยคนจะเสิร์ฟคนจะทำงานรับจ้างคนจะตากปลาคนจะเป็นไต้กงคนจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะลงเรือลงทะเลเนี่ยแถวบ้านผมเนี่ยต่างด้าวเกือบทั้งนั้นเลยคนไทยแท้ๆไม่ทำงานตัวนี้เขาก็เลยมองว่าระบบเศรษฐกิจรากพื้นฐานทีนี้เรามาดูเทียบเคียงกันนี้ครับในกองทุนประกันสังคมเนี่ยไม่ได้ดูแลเฉพาะคนไทยแรงงานไทยเท่านั้นเขาดูแลต่างด้าวด้วยนะอยู่แล้วเขาดูแลอยู่แล้วนี่คือการแนวความคิดของการพัฒนาต่อยอดแต่ยังไม่ได้ตกผลึกการที่ไม่ตกผลึกเนี่ยจึงไม่สามารถจะเอามาเขียนต่อกันไปได้มันต้องแก้กฎหมายที่มีความเกี่ยวข้องเลยต่างชาติจะเข้ามามีส่วนมีบทบาทในเรื่องของเงินในเรื่องของทรัพย์สินในส่วนขององค์คาพยพของส่วนราชการอะไรได้หรือไม่ซึ่งกองทุนประกันสังคมก็เป็นส่วนในกำกับของกระทรวงเหล่านี้ด้วยเหมือนกันจึงเป็นประเด็นที่ขยายผลว่ามันติดข้อกฎหมายมันต้องไปดูหลายเรื่องเรื่องนี้ที่อธิบายเนี่ยอธิบายยาวใช่อธิบายผมไม่ได้ติดเลย
แต่คำถามที่มีก็คือว่าตอนแรกผมเข้าใจว่าเอ้ยมันเป็นอย่างนี้แล้วมันเป็นเฟกนิวส์หรือเปล่าผมยังมีการคุยกับโบโปรดิวเซอร์ผมเลยเฮ้ยโบก็บอกให้มันเป็นเฟกนิวส์ตอนแรกบอกกับผมอย่างนี้นะผมก็เลยพยายามเข้าใจว่าตกลงมันเฟกนิวส์ตรงไหนยังไงก็เลยมาศึกษาละเอียดอ๋อคือจริงมันไม่มีอยู่ในนโยบายณตอนนี้แต่มันเคยมีแนวคิดนี้ก่อนหน้านี้แค่มีแนวคิดแต่ไม่สามารถต ไม่ ก สา ผ มารถ ลึก ทำได้ แล้ว เพราะว่า แล้ว กฎหมาย สามารถสร้างขึ้นมาจนเป็น มัน น ติด โยบายของพรรคได้ มันติดกฎหมาย ใช่ ต้องไหมครับ ประการสำคัญอีกประการหนึ่ง อ่าฮะ เราจะเห็นความโดดเด่นที่ผมบอกว่ามีปีกแรงงานในส่วนขององค์คาพยพในนามของพรรคนะ อืม วันนี้สิ่งที่โดดเด่น พอสมควรอยู่แถวหน้า อืม ในหลาย ๆ เรื่องหนึ่งในนั้นก็คือการต่อสู้ดิ้นรนให้กับซีกของแรงงาน ไม่ว่าประกันสังคมในเรื่องของแรงงานที่ไอและก็คุณเนมที่ชลบุรีเป็นคนดำเนินการ อืม แน่นอนครับ เมื่อมาทางไหนก็ต้องไปทางนั้น อืม เราก็ถูกเขาตีกลับในกลยุทธ์ทางการเมือง ผมมองว่าเป็นเรื่องปกติ จึงเป็นที่มาของคนที่จะตีเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องถามว่าคุณรัชดา อืม ชั่วโมงนี้ ภูมิใจไท ผ ย มภูมิใจไทยก็เป็นไปได้ ก็เลยออกมา เขาตั้ง ใช่ไหม เขาแค่ถามเลยไงว่า อ๋อ รู้เรื่องเห็นเรื่องนี้หรือเปล่า ครับนะ เคยประกาศไว้เรื่องนี้ฉะนั้นในเชิงกลยุทธ์ของการต่อสู้แข่งขันในทางการเมืองแน่นอน เมื่อพรรคประชาชนโดดเด่นในเรื่องของแรงงาน ฉะนั้นการตั้งข้อสังเกตในซีกในความคิดมุมมองทางแรงงานจึงเป็นเรื่องปกติ อีกตัวอย่างที่จะเห็นและชัดเจนและสอดคล้องนะ ขอกระชับเลยครับท่าน ประโยคเดียวสั้นๆแล้วครับ มีส้มไม่มีเทา อืม คุณเห็นไหมว่า พอมีส้มไม่มีเทา หลังจากนั้นแรงกระแทกเรื่องของเทาเข้ามาที่ส้มเลย เป็นเรื่องเดียวกัน โอเค ปืนชนิดเดียวกันที่ยิงไปก็กลับมาชนิดนั้นแหละ ฉะนั้นในเรื่องของการถูกซักถามตั้งข้อสังเกตหรือติชม ในเรื่องของแรงงาน ซึ่งไม่มีอยู่จริง และไม่ได้ตกผลึกจนถึงเอามาใช้เป็นนโยบายของพรรคแสดงว่าคนถามยังไม่ศึกษาให้ละเอียด โอเคอ่ะเอาเป็นว่าจริงๆ เรื่องนี้ถ้าให้ความเป็นธรรมก็ต้องถามกับประกันสังคมก้าวหน้าเอง ครับ โดยตรงถ้ามีโอกาสแน่นอนฮะผมได้ถามแน่นอนนะครับแต่ผมขออนุญาตไปต่อนะฮะเพราะเดี๋ยวอาจารย์นิวมีธุระต่อนะคุณผู้ชมครับหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็คือคุณอนุทินชาญวีรกูล ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีและเป็นแคนดิเดตนายกด้วยนะครับก็ไปร่วมปราศัยหาเสียงผู้สมัครนะครับหาเสียงช่วยผู้สมัครสสปทุมธานีพรรคภูมิใจไทยทั้ง8เขตนะครับก่อนการเริ่มปราศัยในเวลา 18 นาฬิกาที่ผ่านมาของเมื่อวานนี้นะครับคุณอนุทินพร้อมแกนนำพรรครวมถึงผู้สมัครสสปทุมธานีทั้ง8เขตได้ร่วมยืนตรงเคารพธงชาติเคารพเพลงชาติจึงเริ่มการปราศัยคุณอนุทินกล่าวว่าเมื่อสักครู่พวกเราร้องเพลงชาติไทยไปด้วยกันรู้สึกหรือไม่ว่าช่วงนี้เพลงชาติไทยเพราะกว่าปกติที่พวกเราเคยได้ยินมามีใครเอามือไขว้หลังแล้วยืนเฉยๆหรือไม่โอ้โหฟังครับ มีใครยกมือมีใครเอามือไขว้หลังหรือเปล่าแล้วยืนเฉยๆมีไหมผมแอบดูอยู่นะปรากฏว่าทั้งหมดพี่น้องปทุมธานีทั้งจังหวัดเลย ยืนตรงไม่มีใครเอามือไขว้หลังเลยสักคน แล้วก็ไม่มีใครอยู่เฉยๆนั่งฟังพี่น้องเพลงชาติของเรานะครับ คนไทยร้องเพราะที่สุด คนไทยฟังแล้วเพราะที่สุดครับ นี่ฮะอาจารย์นิวแบบตรงไปตรงมาเลยความหมายที่คุณอนุทินกำลังสื่อก็คือกรณีที่คุณเท้งใช่ไหมฮะในเวทีดีเบตแล้วมีการเปิดเพลงชาติ แล้วก็ด้วยความเคารพคุณเท้งนะฮะก็เอามือไขว้หลังตรงนี้คือกำลังจะสื่อเหมือนเน็บแนมแหละว่างั้นเถอะซึ่งประเด็นนี้คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เองนะฮะของเพื่อไทยก็ออกมาบอกเฮ้ยแบบนี้คุณไม่ควรที่จะปลุกกระแสคลั่งชาติแบบนี้นะอย่าผูกขาดความรักชาติ คือเหมือนกับทำให้ประชาชนแตกแยกต้องเลือกกันระหว่างรักหรือไม่รักชาติ อันนี้ถามแบบอันนี้คือมันเทคนิคการหาเสียงหรือมันเลยขั้นนั้นไปละมันเป็นการสร้างวัฒกรรมเพื่อให้มันเกิดความแตกแยกจริงผมรับได้นะกับคำวิจารณ์แบบนี้แต่ผมไม่เห็นด้วยกับวิจารณ์นี้เลยนะครับ ๆ รับได้แต่ไม่เห็นด้วย คือผมชอบที่นักการเมืองเนี่ยเอาทุกเรื่องทุกเม็ดทุกประเด็นขึ้นมาโจมตีกัน โดยเฉพาะในช่วงก่อนการเลือกตั้งประชาชนจะได้เห็นไงว่าอ๋อคุณอนุทินนี่คุณคิดได้แค่นี้ใช่ไหมแทนที่คุณจะขึ้นเวทีแล้วพูดเรื่องนโยบายพูดเรื่องจะทำแก้ปัญหาปากท้องจะทำนโยบายประกันสังคมอะไรที่ว่ากันคุณเอาเรื่องแบบนี้มาพูดแล้วความจริงมันคือเรื่องเดียวกันเลยนะครับเรื่องที่คุณอนุทินพูดเมื่อกี้กับที่คุณรัชดาพูดเนี่ยมันคือเรื่องเดียวกันเพราะอะไรเพราะจุดยืนหรือวิธีคิดของพรรคภูมิใจไทยก็คือการพยายามเจาะเข้าไปในฐานเสียงซึ่งถูกปลุกเร้าด้วยเรื่องของชาติ
ศาสนาพระมหากษัตริย์ เรื่องว่าอุ้ยพวกนี้จะเอาต่างชาติมาเป็นมาอยู่ในประกันสังคม จะยอมให้ต่างชาติมาเกี่ยวข้องกับเงินภาษีพวกเราได้ยังไงนะต้องให้เงินทหารนะครับโอ้ยพี่น้องทหารเป็นยังไงแต่ปรากฏตอนคุณอนุทินเข้ามานี่รู้สึกทหารขาขาดแขนขาดกันเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกไงว่าเรื่องนี้พูดไปเลยครับเพราะโหวตเตอร์เขาจะรู้ว่าไอ้สิ่งที่คุณอนุทินมาพูดไอ้เรื่องไขว้หลังอะไรเนี่ยนะครับมันเป็นเนื้อหาสาระที่แสดงถึงกลืนทางการเมือง หรือแสดงถึงความไม่รู้จะไปสู้เรื่องอะไรก็เลยต้องปลุกระดมความรู้สึกแบบนี้และโทษนะเงินทางสากลเนี่ยนะครับคุณไปดูเวลาเขาแข่งกีฬาโอลิมปิกสิวัฒนธรรมสากลทั่วโลกเนี่ยการเอามือไขว้หลังเนี่ยไม่ได้แปลว่าไม่สุภาพนะครับการเอามือไขว้หลังเนี่ยในบางประเทศคือการให้ความเคารพสุภาพบางประเทศเอามือไว้ข้างหน้าบางประเทศต้องเอามือตรงมันมีหลายแบบบางประเทศเขาอาจคือผมไม่ทราบนะคุณเท้งแกคิดอะไรอยู่แล้วผมก็ไม่ได้มาดีเฟนต์กันด้วยแต่ผมจะบอกว่าเรื่องสำคัญเนี่ยมันมีเยอะกว่านี้แต่มันแสดงไงว่าตอนนี้พรรคแดงซึ่งเคยถูกโจมตีว่าทักษิณล้มเจ้าแล้ววันนี้ไปด่าเขาว่าเป็นทักษิณไปอวยเจ้าเนี่ยเขาผ่านมาหมดแล้วครับไอกระบวนการแบบนี้คุณศักดาก็ทราบดีอยู่กับพรรคเพื่อไทยมาก่อนผมถึงบอกว่าเรื่องนี้มันโหวตเตอร์ต้องคิดดีๆนะครับว่าท่านจะเอาการเมืองแบบไหนสุดท้ายสิ่งที่ท่านกลัวคือท่านกลัวอะไรผมตอบแบบไม่อ้อมค้อมนะผมถามโหวตเตอร์สีส้มนะครับท่านกลัวใครหรือท่านไม่ชอบใครมากกว่ากันระหว่างสีแดงกับสีน้ำเงินท่านคิดตรงไปตรงมาอย่างนี้เลยในเชิงการเมืองนะไม่ใช่ว่าชอบหน้าไม่ชอบหน้านะในเชิงการเมืองนะครับโหวตเตอร์สีส้มอยากจะให้คนแบบคุณอนุทินเนี่ยมาพูดเรื่องชาติศาสนาไอ้มือไขว้หลังไม่รักชาติเนี่ยหรือคุณอยากจะหรือคุณมีปัญหากับคุณเชนซึ่งวันนี้พูดเรื่องเอาเงินมากระตุ้นเศรษฐกิจพยายามจะดึงเงินนอกระบบเข้าระบบคุณกลัวแบบนั้นเหรอผมคิดว่าโหวตเตอร์สีส้มไม่ได้มีปัญหากับนโยบายเศรษฐกิจของเพื่อไทยนะแต่อาจจะมีความคับข้องใจในอดีตเป็นเรื่องปกติแต่วันนี้คือวันที่คุณเลือกตั้งนะโหวตเตอร์สีส้มวันนี้ไม่ใช่วันที่คุณจะมาแสดงความอึดอัดใจแบบในรายการปกติวันที่8กุมภาพันธ์คือวันที่คุณจะกำหนดชะตาชีวิตของพวกเราทุกคนผมถึงบอกไงว่าคุณคิดดีๆนะครับถ้าเกิดคุณกากันสีส้มกันหมดเนี่ยแน่นอนคะแนนสีส้มที่มันเยอะแล้วมันก็เยอะขึ้นไปอีกไม่มีปัญหาแต่คะแนนที่มันถูกแย่งไปจากคุณเนี่ยมันในบางพื้นที่มันอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนอย่างคุณอนุทินที่ไปโจมตีคุณเท้งคนอย่างคุณอนุทินที่ไม่โหวตให้คุณพิธาเนี่ยกลับมาและคนอย่างพรรคสีแดงที่เขาพยายามจะมากระตุ้นเศรษฐกิจเคยโหวตให้คุณพิธาแล้วไม่ได้เอาคุณอนุทินออกไปแล้วคุณก็ยังเอากลับเข้ามาอีกเนี่ยแล้วคุณไม่คิดเหรอว่าในทางการเมืองเนี่ยมันจะดีกว่านี้ไหมถ้าการเมืองไทยมันมีสีส้มสีแดงสู้กันอย่างเต็มที่ไม่ใช่ว่าไปเปิดช่องให้มีสีน้ำเงินโผล่ขึ้นมาฟังอย่างนี้แล้วก็เหมือนกับบอกว่าโหวตให้พรรคเพื่อไทยเถอะไม่ต้องแล้วก็เพื่อไทยสุดท้ายก็จะมาจับกับส้มแล้วก็จะไม่ต้องมีน้ำเงินอย่างนี้ไหมคุณจะโหวตให้ใครเนี่ยคุณโหวตไปตามหลักการและเหตุผลของคุณแต่ผมก็จะตั้งคำถามว่าคุณเห็นสีน้ำเงินเนี่ยปราศัยแบบนี้แล้วคุณไปฟังดร.เชนหรือไปฟังอาจารย์เจตหรือไปฟังพรรคอื่นเนี่ยใครคือคนที่คุณฟังแล้วคิดว่ามีความเสี่ยงว่าถ้าเกิดเขาเข้ามาเป็นนายกเขาเข้ามารัฐบาลแล้วมันจะทำลายอุดมการณ์เชิงความคิดทางการเมืองของคุณมากที่สุดโอเคตามนั้นอาจารย์นิวต้องไปเดี๋ยวผมให้คุณศักดาได้แสดงความคิดเห็นประเด็นนี้แน่นอนนะครับสักครู่หนึ่งผมขออาจารย์นิวก่อนไปมีของรายการนี้ชอบมามากเลยได้ของกลับบ้านเต็มไปหมดอย่าดมผมยังไม่ขายของนะแต่ผมขอขอบคุณก่อนอันนี้ไมบาซินนะครับไม่ต้องซินคัสก่อนนะครับเอาไปแจกลูกน้องแล้วก็นี่จากเรือนโอสถนะฮะยาดมสมุนไพรอันนี้ก็แจกลูกน้องทำงานกันหนักมากเนี่ยมียาดมไม่ได้นี่นะฮะมียาดมไม่ดมอันนี้ยาท่าน้ำขาวโอ้อันนี้ผมได้ใช้ตาอาหารคู่โอ้ขอบคุณครับรายการนี้รู้ไลฟ์สไตล์เราทีมงานมีอะไรอีกนี่อะไรฮะนี่จาก Seagull Electric นี่อันนี้เป็นเครื่องบดสับอาหารแบบไร้สายอันนี้มอบให้ด้วยไม่แต่ครั้งที่แล้วผู้บริหาร Seagull ผมอยากได้ไอ้เครื่องทำไอ้นี่ไอ้น้ำเต้าหู้ป่ะผมชอบน้ำเต้าหู้ลองดู Seagull ติดต่อผมมานะเดี๋ยวผมโปรโมทให้ได้ครับยังสปอนเซอร์เลยไปซื้อในห้างได้เลยง่ายกว่ามีอะไรอีกฮะทีมงานอันนี้ด้วยใช่ไหมโทษนะกาแฟนี่บัดดี้ดีนมอบให้ด้วยกาแฟอันนี้นี่ฮะอันนี้คือของใหม่เพิ่งมาขอบคุณครับแล้วยังมีฟาร์มเฮาส์ด้วยใช่ไหมครับฟาร์มเฮาส์2อันเดี๋ยวกันเลือกกินกันเฮ้ยอาจารย์ต้องมีนี่อาจารย์ต้องสีนี้อาจารย์ต้องสีนี้เฮ้ยขอสีส้มด้วยสตรอเบอรี่เป็นสีเขียวนี่นะฮะจากฟาร์มเฮาส์นะครับขอบคุณครับอยู่แป๊บหนึ่งดิผมจะโอ้โหผมถูกใจอาจารย์จริงๆผมอยากจับมือสีแดงส้มอยากจับมือสีแดงใช่แต่คุณไม่ใช่ตัวแทนส้มคุณแค่มีลูกสาวที่เป็นสมัครเดี๋ยวขอนัดหารือกับลูกสาวคุณศักดาได้นะครับเดี๋ยวให้คุณศักดาได้พูดขอบคุณอาจารย์นิวครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับอาจารย์นิวขออภัยที่ขอตัวก่อนต้องรีบครับอาจารย์เชิญเลยครับคุณศักดาเอาอย่างนี้สิ่งที่คุณอนุทินพูดและอาจารย์นิววิเคราะห์แน่นอนแหละคุณศักดามองยังไงเอาประเด็นเรื่องของการที่ไปบอกว่าเคารพธงชาติแล้วเอามือไขว้ไม่ไขว้มันไปสอดคล้องกับทั้งหมดที่ทางด้านของภูมิใจไทยก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ
ออกมาพูดในแนวทางเนี้ยนะครับมัน ขออนุญาตพูดในหลักการก่อนสั้นๆเท่านั้นเองในหลักการนะ โดยปกติเนี่ยเวลาที่เขาให้หาเสียงเนี่ยก็คือพูดถึงแนวคิดที่คุณเมื่อเป็นรัฐบาลแล้วคุณจะทำอะไร หรือว่าเป็นบททดสอบถึงระบบสติปัญญา คุณวุฒิจริยธรรม นี่คือหลักการของการให้รณรงค์หาเสียง สร้างความชื่นชมชื่นชอบแต่พอมาบทตัวนี้เนี่ยมันสะท้อนอะไรอ่ะมันสะท้อนอะไร คนเป็นแม่ทัพเนี่ยเขาไม่ลบกับพลทหารนะของอีกฝ่าย คนเป็นแม่ทัพเนี่ยเขาจะหยิบจะฉวยเรื่องของอะไรก็แล้ว แต่เขาก็จะดูกาลเทศะด้วยนะว่ามันระดับไหนยังไง แม้จะต้องต่อกรกัน แม้จะต้องต่อสู้หรือว่าดีเบตกันเนี่ยเขาจะแบ่งชั้นกันในศักดิ์และสีด้วย ทีนี้เรื่องอย่างนี้เนี่ยถ้าจะมองไปเรื่องใหญ่ไหมหัวหน้าเท้งก็ถือว่าเป็นหัวหน้าของอีกทัพหนึ่งคุณอนุทินก็เป็นหัวหน้าอีกทัพหนึ่งโอเคโดยศักดิ์ศรีของตัวบุคคลอาจจะเท่ากัน แต่ในเรื่องราวสาระที่จะหยิบมาเป็นประเด็นเนี่ยมันขอโทษปัญญาแข็งหรือปัญญาอ่อนไปไหมสำหรับคนที่เป็นนายกแล้วจะหยิบเรื่องนี้มาเป็นประเด็น ระดับนี้เนี่ยเอาลูกน้องเนี่ยไปลบกับหัวหน้าค่ายอีกฝ่ายหนึ่งมันได้ไหมในเชิงกลยุทธ์ยุทธศาสตร์ในการสื่อสารนะแต่ความรู้สึกของประชาชนแม้แต่ทีมงานหรืออะไรที่เราคุยกันเหมือนกันนะครับว่าพอมันประเด็นนี้ขึ้นมามันเหมือนกำลังแล้วจากเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมามันต่อเนื่องกันมาครับมันกลายเป็นต่อเนื่องว่าเฮ้ยมันคือพยายามจะแบ่งให้เราฝั่งรักชาติกับไม่รักชาติพี่ทินครับก่อนที่อันนี้คือผมตัดเรื่องพรรคการเมืองออกนะแต่เอาแค่คอนเซปต์เอาแค่แนวคิดว่ารักชาติเขากำลังจะสื่อสารอะไรเราพูดกันอยู่แล้วเนี่ยคนเนี่ยอยากจะฟังเรื่องนโยบายจะทำอะไรให้ประชาชนถ้าหากเป็นรัฐบาลโดยหลักการเนี่ยจะเป็นเรื่องนี้ใหญ่ๆแล้วถ้าหากไม่เคยเห็นฝีมือในการเป็นรัฐมนตรีเป็นนายกก็ดีเขาอาจจะอยากจะดูทักษะความคิดความอ่านในการบริหารบ้านเมืองประมาณนี้ถูกไหมเราจะเห็นการสื่อสารทางการเมืองในช่วงหาเสียงเนี่ยเช่นไม่เลือกเราเขามาเนี่ยอันนี้มันสะท้อนความหวั่นไหวไหมเพราะหลังจากนั้นแล้วก็มาให้เลือกคนที่รักชาติพรรคที่รักชาติอย่าไปเลือกพรรคที่ไม่รักชาติพรรคไหนอ่ะคุณนิพัฒน์ลองตอบได้ไหมล่ะซึ่งมันปรากฏอยู่ในสื่ออยู่แล้วที่ท่านพูดมันต่อเนื่องกันมาถ้าจริงเนี่ยท่านต้องกล้าที่จะพูดถึงแม้มันจะหมิ่นเหม่นะท่านต้องยอมรับต่อสู้กับสังคมคนวิพากษ์วิจารณ์เพราะท่านถือว่าท่านเป็นผู้ใหญ่แต่การสื่อสารแบบนี้ไม่ว่า1ไม่เลือกเราเข้ามาแน่2เลือกให้รักชาติอะไรเงี้ยคุณกำลังจะโหนอะไรยังไงเมื่อสักครู่อาจารย์นิวก็เคยบอกแล้วว่าพรรคเพื่อไทยเคยมีปัญหาในเรื่องของการไม่จงรักภักดีต่อสถาบันเท่าที่ควรต่อมาพรรคส้มก็โดนเรื่องนี้ใช่ไหมแล้ววันนี้ก็ยังจะโดนต่อไปอีกยังถูกหักขาหักแข้ง44 สสก็ยังอยู่คาอยู่เพราะเป็นเรื่องของเซาะก่อนบ่อนทำลายแต่พรรคสีน้ำเงินเนี่ยยังไม่มีแววเรื่องนี้เลยหรือพยายามที่จะเข้าใกล้ศูนย์อำนาจหรือศูนย์อะไรที่มันเป็นอำนาจพิเศษมากขึ้นแล้วก็พยายามผลักเข้าไปอย่างนี้มันไม่ใช่หลักการที่ผมพูดตอนต้นว่ามันไม่ใช่หลักการของการหาเสียงที่พี่น้องประชาชนควรได้รับฟังควรได้รับรู้ว่าคุณเป็นรัฐบาลแล้วคุณจะบริหารบ้านเมืองยังไงคุณมีหน้าที่ในเรื่องการดูแลเรื่องเศรษฐกิจดูเรื่องสังคมดูเรื่องกระบวนการยุติธรรมมันควรจะเป็นยังไงนี่เป็นสิ่งที่สาระสำคัญที่ว่าที่นายกรัฐมนตรีนะจะต้องแสดงออกกับประชาชนในวาระของการรณรงค์หาเสียงเป็นด้านหลักไม่ใช่สูงขึ้นเพราะเหยียบคนอื่นเขาต่ำลงคุณต้องสูงขึ้นเพราะทำตัวให้สูงขึ้นเวลาเป็นแค่รองแม่ทัพอะไรอย่างนี้ยังว่ากันไปนะแต่คนเป็นแม่ทัพต้องมีวุฒิภาวะในการสื่อสารผมถึงบอกอย่างคนเป็นรัฐมนตรีเนี่ยเวลาสื่อสารอะไรก็ต้องระวังนะดูวุฒิภาวะของคุณด้วยถ้าคุณวุฒิภาวะแบบนี้แล้วคุณสื่อสารอย่างนี้เขาถามต่อว่าสักช่วงเวลาหนึ่งคุณไปบริหารบ้านเมืองคุณจะมีวุฒิภาวะได้ดีกว่านี้ได้ยังไงคุณต้องสะท้อนวุฒิภาวะความคิดความอ่านฝีมือในการบริหารบ้านเมืองในเวลานี้แหละแต่บางคนก็อาจจะมองว่านี่คือมุมที่เขาจะเล่นเพื่อที่จะดึงคะแนนเพื่อที่จะคือสร้างให้ชัดเจนไปเลยว่าเฮ้ยอยู่ฝั่งเราอย่าไปมันก็สะท้อนถึงสติปัญญาวุฒิภาวะจริยธรรมทุกเรื่องเลยนะบางคนเนี่ยเขาใช้บอกว่าผ
ผมจะรบกับใครก็ได้ แต่ผมไม่ยิงข้างหลัง ผมจะไม่เอาเรื่องเลวร้ายสกปรกใต้เข็มขัดมาชก แต่บางคนบอกไม่สนใจ ชกยังไงก็ได้ให้ผมชนะ โอเค อย่างเงี้ยมันก็เป็นมุมมอง อันนี้เนื่องจากเราเป็นสังคมที่มีความหลากหลายอยู่แล้ว ครับ เพราะฉะนั้นมันก็มีแนวคิดที่แตกต่าง บางคนอาจจะเห็นด้วย บางคนอาจจะไม่เห็นด้วย บางคนอาจจะรู้สึกเฉยๆ บางคนอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรยังไง แต่พี่ทินครับสิ่งที่เราสะท้อนเราหยิบไปพี่เทนหยิบประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมา ผมวิพากษ์วิจารณ์ มันก็เป็นการวิพากษ์วิจารณ์ในมุมมองของแต่ละคน ถูกครับ ซึ่งคนเนี่ยเขาเอามุมมองที่พี่ดินหยิบมา เอามุมวิเคราะห์ที่ผมเห็นต่างไปพิจารณาเนี่ยเขาก็ได้ประโยชน์นะมันมองมุมนี้ได้ สุดท้ายมันถูกฮะคุณสันดาพูดถูกสุดท้ายมันอยู่ที่คุณผู้ชมอยู่ที่ ครั โห บ วตเตอร์แหละครับที่จะเดินเข้าคูหาในวันที่ ครับ 8 กุมภาพันธ์คุณจะเลือกใครมันแล้วแต่เลยเราไม่ได้ ถ้าเห็น บกว่ ชอบแบบนี้ก็เลือกพรรคน้ำเงิน ไม่ได้บอกว่า อ่า สิ่งที่คุณอนุทินพูดผิดหรือถูก ใช่ใช่ แต่กำลังจะบอกว่าแต่พูดแบบเนี้ย มันสะท้อนอะไรในมุมมองอีก มีผลอะไร อ่า ก็คือถูกแบ่งออกมาว่าเฮ้ยมันเป็นคนรักชาติหรือไม่รักชาติหรือเปล่า เพราะว่ามันสอดคล้องมาจาก2-3 วัน 3-4 วันที่ผ่านมา มันมาในโทนนี้หมดเลย มาโทนในนี้ เราก็เลย หน่อยไป วิเคราะห์ตามนี่คือแท็กติกหรือว่าเทคนิคที่เขาเล่นเพื่อที่จะแบ่งหรือเปล่าแล้วถ้าสมมติเกิดเป็นอย่างนั้นจริงผมไม่รู้จริงไม่จริงผมไม่ยืนยันข้อมูลนะครับ ครับ ไม่รู้จริงไม่จริงอยู่ที่คุณผู้ชมตัดสินนะถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงนั่นหมายความว่าถูกแบ่งให้รักหรือไม่รัก แล้วก็ต้องมาตีความอีกน้องๆก็ถามว่าอะไรคือรักชาติอะไรคือไม่รักชาติ ครับ ผมเชื่อว่าทุกคนรักชาติหมดแหละครับแต่อาจจะรักในรูปแบบของตัวเอง ซึ่งถามว่าเขาผิดไหมเขาจะรักชาติในรูปแบบของตัวเอง ไม่ผิดนะฮะ อ่า เขาอาจจะรัก มัน ชาติ เป็น ในรูปแบบ อาจ นี้ จะเป็นประเพณีปฏิบัติ สิ่งที่หัวหน้าพักประชาชนเนี่ยยืนก็ดี แล้วก็ท่วงทำนองท่าทีตอนมีเพลงชาติมาก็ดีเนี่ย ผมว่าสังคมรู้แล้วล่ะแต่การที่ท่านนายกเนี่ยท่านนายกวันนี้และจะเป็นนายกต่อไปเนี่ยหยิบเรื่องนี้มาจี้มาจิกมาทำให้สังคมมองเนี่ยมันมองได้สองอย่างนะ โอเค ว่าวุฒิภาวะทำไมท่านนายกต้องเอาเรื่องนี้เขารู้อยู่แล้วบางทีมันได้สองมุมนะมันไปมันกลับได้เหมือนกันนะ ก็อันนี้ก็แล้วแต่อย่างที่บอก อืม สังคมมันเราหลากหลายมากๆเพราะ ครับ ฉะนั้นไม่ได้เป็นการยืนยันไม่ได้เป็นการตำหนิไม่ได้อะไรแค่วิเคราะห์ว่าจากเหตุการณ์เนี้ยมันไปสอดคล้องกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น 2-3 วัน 3-4 วันที่ผ่านมา แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นในวันข้างหน้า เพียงแต่ถ้าพูดในนามส่วนตัวคือการรักชาติทุกคนรักอยู่แล้ว แต่รักในรูปแบบของตัวเอง ครับ ซึ่งเราก็ต้องเคารพในความหลากหลาย หลากหลาย ของคนถูกต้องไหมครับ ก็เท่านั้นเองไม่ได้แปลว่าผมจะเป็นสีส้มหรือสีเหลืองหรือสีชมพูหรือสีอะไรก็แล้วแต่ ใช่แต่วัน จะ นี้ สีอะไรก็แล้วแต่มันอยู่ในใจผมรู้อยู่แล้ว แต่วันนี้รู้สึกว่าซักแต่สีส้มเยอะนะ ก็ไม่ได้ว่านะ ก็คุณนั่น ดี คุณเป็นลูกสาวคุณเข้าสีส้ม อ๋อ หรือจะให้ผมซักแดง ซักแดงใช่ไหมเอาแดงหน่อยก็ได้เอามาคุณผู้ชมครับ หลังจากปราศัยบนเวทีเสร็จเรียบร้อยของเมื่อวานนี้นะฮะคุณอนุทินชาญวิรกูลปรากฏว่า มีเหตุการณ์คุณป้าเสื้อแดงมา อ่ะยังไงทีมงาน เปิดหน่อยสิคลิปเป็นยังไง ทีมงานบอกให้ผมแอคหน้าหล่อก่อนเพราะว่าตอนนี้กำลังโหลดคลิปอยู่โอเคมาอ่ะคุณผู้ชมนี่คือเป็นภาพคุณอนุทินชาญวิรกูลท่านนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยลงมาถ่ายรูปเซลฟี่กับประชาชนที่มาให้กำลังใจนะครับก็มีบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของอยู่ในตลาดนี่แหละครับตลาดนัดสามโคกโดยมีช่วงหนึ่งก็มีท่านนี้นะครับนำหน้ากากอนามัยมาร้อยพวงมาลัยด้วยใช่ไหมแล้วก็มาถ่ายรูปด้วยนี่ร้อยเป็นพวงมาลัยแล้วก็มาถ่ายรูปเซลฟี่ซึ่งถ้าถามนะฮะอันนี้เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ที่ไม่พอใจหรือเปล่าต่อการบริหารสถานการณ์โควิดในช่วงที่คุณอนุทินดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข อันนี้ผมไม่รู้จริงๆว่าชาวบ้านเขาสื่ออะไร แต่ออกแบบนี้มันคือสีสันการเมืองใช่หรือไม่อย่างไร คุณศักดามองไงครับ มองได้สองมุมนะ มุมหนึ่งเนี่ยมองมุมของพี่ผู้หญิงเสื้อแดง อีกมุมหนึ่งท่วงทำนองสีหน้าท่าทางของท่านนายก พี่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเอาหน้ากากที่เราจะใส่ในช่วงโควิดมาเนี่ย ฮะ มาร้อยเป็นพวงมาลัย ครับ สองพี่ผู้หญิงนี่ใส่เสื้อแดงมาเชิงสัญลักษณ์ให้เห็นเลยแต่เราไม่เห็นภาษาพูด ครับ แต่พอเราไปดูสังเกตประกอบจากท่าทีท่าทางของท่านนายกเนี่ยท่านดูไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่นะครับ แล้วท่านก็ถ่ายรูปด้วยแหละ เพราะว่าในบริบทของการหาเสียงคงจะเป็นดีเซตไม่ได้ และท่านก็เดินไป อันเนี้ยเป็นมุมสะท้อน
เป็นลักษณะการสื่อสารแบบภาษากาย แต่ไม่ใช่ภาษาพูด อย่างนี้เนี่ยมันเป็นท่วงทำนองมันเป็นลักษณะคือท่านนายกจะต้องมีความหนักแน่น และเชื่อว่าท่านนายกหนักแน่นจริง ถึงไม่มีอะไรมากมายเท่าไหร่ถ่ายรูปด้วย แล้วก็เดินไปแล้วท่านเนี่ยก็คงจะเคารพในความรู้สึกที่คนมีความเห็นต่างจากท่านนายก ท่านอาจจะมาร์กไว้เลยว่าคนนี้ไม่เลือกพรรคภูมิใจไทยแน่ ประมาณนี้อันนี้พื้นที่นี้นะฮะไม่แน่ใจว่าคุณศักดามีข้อมูลไหมครับพื้นที่นี้น่าจะเป็นพื้นที่เก่าของพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าของท่านคำนวณวิทูตกระจ่างหรือเปล่าของนายกเบี้ยว ใช่คือ ใช่ไหมฮะพื้นที่เนี่ยถูกผมไม่ แล้วตอนนี้กลายเป็นไปอยู่กับภูมิใจไทยผมไม่แน่ใจเขตนะโดยภาพรวมมาอย่างนี้ก่อนครับ โดยภาพรวมก่อน 2562 เนี่ยเป็นพื้นที่ของพรรคเพื่อไทยแน่นอนพอต่อมาปี 2566 ปรากฏว่าเป็นของพรรคประชาชนและเหลือของพรรคเพื่อไทยแค่หนึ่งเพราะต่อมาเหล่านี้เนี่ยที่เคยเป็นแดงก็ดี หรือว่าของท่านคำรณวิทย์ก็ดีเนี่ยไปเขียวอะไรอีกมาอยู่สีฟ้ามาอยู่สีน้ำเงินมาอยู่สีน้ำเงินเพราะมาอยู่สีน้ำเงินเนี่ยเป็นลักษณะน้ำเงินเนี่ยแข่งขันกับส้มเป็นด้านหลักแต่พรรคสีแดงอ่ะพรรคเพื่อไทยอ่ะก็ยังเขาเรียกว่าหัวหน้าค่ายไปหมดแล้วแม่ทัพในกองไปหมดแล้วเหลือแต่ไพร่พลต้องยอมรับนะว่าคุณพี่ผู้หญิงเนี่ยน่าจะอยู่ในส่วนของไพร่พลคนสนับสนุนเห็นด้วยกับเชิงนโยบายของพรรคเพื่อไทยมาตลอดแล้วก็ยังไม่เห็นด้วยกับท่านนายกอนุทินที่เอาหัวหน้าเอาแม่ทัพในกองของเพื่อไทยเนี่ยไปอยู่รวมซะก็แค่นั้นเองนี่คือในพื้นที่นี้ฮะคือปทุมธานีมีทั้งหมด7เขตด้วยกันนะครับมีแค่เขต5เท่านั้นที่เป็นของเพื่อไทยแล้วที่เหลือคือเป็นของก้าวไกลก่อนหน้านี้ใช่ไหมฮะเป็นของก้าวไกลใช่เป็นของพรรคประชาชนน่าจะ6เขตจาก7เขตใช่จาก7ก็เหลือหนึ่งที่เป็นเพื่อไทยแล้วตอนนี้กลายเป็นว่าไปท่านคำนวณวิทย์ก็ไปอยู่กับพรรคกล้าทำครับนี่ผมกำลังจะบอกกับพี่เปรี้ยวก็ไปอยู่กับภูมิใจไทยใช่ผมจะบอกข้อสังเกตที่พี่ตินฟังว่าการแข่งขันแต่ละพื้นที่เนี่ยเขามีกลยุทธ์และยุทธศาสตร์เขาแตกต่างกันตั้งยุทธศาสตร์และวางกลยุทธ์ไว้เลยว่า พื้นที่ปทุมเนี่ยน่าเชื่อได้ว่าน้ำเงินอย่างเดียวคงจะแข่งขันกับส้มไม่ได้ทั้งหมดก็เลยแบ่งออกเป็น2กองกำลังกองกำลังหนึ่งให้อยู่ในพรรคสีน้ำเงินอีกกองกำลังหนึ่งเนี่ยไปอยู่พรรคสีเขียวพรรคกล้าทำเพราะเราเห็นแม่ทัพใหญ่สุดของทั้งสองค่ายเขาอยู่ถ้ามีหนูก็มีนัดถ้ามีนัดก็มีหนูเนี่ยเวลาเขาแยกออกจากกันเนี่ยเขาเลยแบ่งหน้าที่กันทำคล้ายเมืองชนนะคล้ายเมืองชนสมการเนี้ยคล้ายเมืองชนคล้ายอุบลแยกกันตีแต่ไม่ได้ร่วมกันจริงในระดับแม่ทัพภาคพื้นน่ะไม่ได้ร่วมกันฉะนั้นเขาก็เลยเอาเป้าหมายก็คือล้มส้มโอเคจะล้มได้ไม่ได้อยู่ที่คุณผู้ชมแล้วครับในวันที่8นะฮะแต่ที่สำคัญพี่ศักดาส่งข้อมูลครับเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อเสียงใช่หรือไม่ในคลิปนี้บางช่วงบางตอนเดี๋ยวเราจะฟังกันนะฮะและเดี๋ยวให้พี่ศักดาวิเคราะห์ให้มาบอกเรานิดนึงว่าพื้นที่ชลบุรีมีคนส่งมาให้เหรอได้มาอย่างไรและเป็นการซื้อเสียงจริงหรือเปล่าในพื้นที่เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะก่อนที่จะไปฟังคลิปขออนุญาตมอบของก่อนให้เลยนะครับคุณผู้ชมขอบคุณนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสนะฮะผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเวเตอร์ฟาร์มานะครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับนี่ฮะ3สูตรตรงนี้มอบให้กับพี่ศักดานะครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันเลือกไมบาซินจากเวเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตร้านขายยาทั่วประเทศนะครับไมบาซินจากเวเตอร์ฟาร์มานี้นะครับก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนครับขอบคุณมากๆครับไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถูกไม่เถียงนะครับอมเสร็จแล้วดมต่อฮะนี่คือจากอ้อยอันโอสถของดีนะฮะมอบให้ก่อนเลยนะครับอันนี้คือเป็นยาดมสมุนไพรตามังกรทองแต่วันนี้คุณผู้ชมจากอ้อยอันโอสถเช่นเดียวกันนะครับผมขอแนะนำฮะยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้อยอันโอสถครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับนี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้อยอันโอสถนะครับ
ขอบคุณมากๆครับนี่คือของดีนะฮะและที่มอบให้อันนี้คือยาดมสมุนไพรตามังกรทองเช่นเดียวกันนี่สูตรดั้งเดิมนะฮะกระปุกสีน้ำเงินฉลากสีเหลืองแบบนี้นะฮะของดีจากอ้วยอโนสดขอบคุณที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับเชี่ยขอบคุณครับต่อกันที่ปั่นเร็วแรงระดับมือโปรนะครับพร้อมชนทุกเมนูปั่นนะฮะเครื่องปั่นอเนกประสงค์ Power Pro 2 ลิตรนะฮะปั่นได้ละเอียดทั่วถึงรอบทิศทางระบายความร้อนได้ดีนะครับแกร่งทนมอเตอร์ทองแดงแท้ 100% ปลอดภัยมั่นใจด้วยระบบ Safety Lock Seagull Electric เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน Seagull Electric นะครับขอบคุณมากๆครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนี่คือเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานอย่างแท้จริงทำไมภาพมันกระตุกครับ ขอบคุณมากๆนะครับนี่ฮะเครื่องบดสับอาหารแบบไร้สายเรามอบให้จาก Seagull Electric นะฮะเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กขอบคุณมากๆครับมอบให้นะครับต่อกันที่ยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตาห่านคู่นะครับนี่คือยาธาตุน้ำขาวมาตรฐานสากลนะครับหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง49 บาทคุณผู้ชมฟังนะฮะราคาเพียง49 บาทแต่มาตรฐานสากลผมบอกได้เลยฮะมาตรฐานสากลจริงๆนะฮะไปตรวจสอบได้มีอย.มีทุกอย่างเลยนะครับราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับแก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้49 บาทเท่านั้นฝาสีฟ้าตราห่านคู่ตรวจสอบรายละเอียดก่อนซื้อได้เลยนะฮะหรือไปถามร้านขายยาก็ได้ของดีฮะราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายจริงๆครับขอบคุณนะฮะตราห่านคู่นะครับยาธาตุน้ำขาวขอบคุณมากๆครับใครที่กำลังมองหาบ้านหรือคอนโดนะฮะแนะนำแอปนี้เลยฮะโหลดไว้ติดไว้ในมือถือนะครับแอปบ้านๆครับ by Jam แอปค้นหาอสังหาจากเครือ Jmart Group นะครับมีทรัพย์ให้เลือกกว่า 5,000 รายการครับทั้งบ้านทั้งคอนโดทำเลดีลดสูงสุดถึง 15% ใช้ง่ายนะครับสามารถที่จะค้นหาตามงบและทำเลได้ทันทีและนัดดูทรัพย์ผ่านแอปได้ฟรีด้วยนะครับใครที่กำลังหาบ้านดีทำเลโดนราคาถูกโหลดแอปบ้านๆแอปบ้านๆนะครับติดเครื่องไว้ได้เลยนะฮะดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ถกไม่เถียงและ Facebook รวมถึง YouTube Tero Digital นะครับจากเครือ Jmart Group นี่คือตัวอย่างของอสังหาที่อยู่ในแอปเป็นบ้านแบบนี้นะฮะบ้านเปล่าแบบนี้นะฮะราคาดีทำเลโดนเนี่ยครับแล้วยังมีคอนโดอีกด้วยนะครับนี่เป็นตัวอย่างเฉยๆนะคุณผู้ชมครับนี่ใครที่สนใจก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ในแอปนี้นะฮะเลือกค้นหาตามงบนะครับคุณศักดาสักหลังไหมครับจะสร้างความเดือดร้อนให้ครอบครัวคุณหรือเปล่าไม่น่าจะมั้งเป็นบ้านหลังที่สอง แอปบ้านๆขอบคุณมากๆเลยนะครับมาเติมความเข้มกันหน่อยครับอันนี้คือของดีใช่ไหมอันนี้ป่ะบัดดี้ดีนะแฟนนะอันนี้ของใหม่ไอ้ยะนี่เติมความเข้มเต็มรสกาแฟด้วยกาแฟบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์นะฮะกาแฟดำคั่วสุดเข้มสูตรเข้มข้นที่หอมอร่อยเข้มสะใจนะครับชงดำก็อร่อยเติมนมก็อร่อยลงตัวทดลองบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์หอมเข้มขมไม่เปรี้ยวในราคาคุ้มค่าเพียง129 บาทได้มากถึง165 กรัมนะครับสุดคุ้มขนาดนี้ลองได้แล้ววันนี้นะครับที่ 7-Eleven ทั่วประเทศนะครับบัดดี้ดีนอร่อยเข้มไม่เปรี้ยวเต็มรสกาแฟอันนี้ต้องโดนหน่อยฮะผมเป็นคนไม่ทานกาแฟมาทานทาน ต้องโดนวันละ3เลยต้องวันละ3นะครับ3 แก้วเช้ากลางวันเย็นด้วยเหรอฮะเย็นด้วยไม่หลับไม่นอนเลยกลางคืนนอนประมาณเที่ยงคืนงั้นคุณต้องโดนตัวนี้โดนตัวนี้ชอบมากเลยขอบคุณมากๆครับกาแฟมันต้องทานกับอะไรฮะขนมปังนั่นไงคุกกี้นั่นไงโอเคไหมผมอุตส่าห์เก็บสีส้มให้พี่นะเมื่อกี้นี้อาจารย์นิวเป็นสตรอเบอรี่นะฮะนี่คือสีส้มนะ Farmhouse Choco Pink นะโดนัทเค้กช็อกโกแลตนะฮะเนื้อนุ่มละมุนฮะหอมกลิ่นช็อกโกแลตสอดไส้คัสตาร์ดสตรอเบอรี่นะครับไส้แน่นเต็มวงรสชาติหวานกำลังดีพร้อมกลิ่นหอมของสตรอเบอรี่อบใหม่ไม่ทอดเหมาะสำหรับเป็นของว่างที่ช่วยเติมพลัง Farmhouse Choco Pink Donut Cake ขอบคุณมากๆครับอันนี้ขอบอกว่าตีน้อยของผมจะเริฟมากๆมีให้ผมบ้างป่ะเนี่ยให้แต่แขกอ่ะผมมีเปล่าผมไม่มีเหรอผมต้องซื้อแต่ผมต้องซื้อแต่แขกได้ฟรีโอเคไม่เป็นไรครับผมซื้อได้ครับฟาร์มเฮาส์ไม่เป็นไรผมซื้อได้ครับขอบคุณครับเนี่ยของดีครับขอบคุณครับต่อกันที่นวัตกรรมใหม่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับนี่
นวัตกรรมใหม่ BrainTech Tri-Screen นะครับจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานได้พร้อมกันถึง4หน้าจอเวลาเดียวกันนะครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD มีการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานทันทีน้ำหนักเบาพกพาสะดวกนะครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook นะฮะ Tero Digital นะครับอย่าพลาดตอนสั่งซื้อครับใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI นะครับรับส่วนลดทันที 2,000 บาทนะครับขอบคุณนะฮะที่เข้าใจผมนะครับว่าผมจะต้องขายของเพราะคือสปอนเซอร์เข้ามาขอบคุณมากๆ BrainTech Tri-Screen ขอบคุณครับผมสัญญาว่าผมจะขายของให้ได้เร็วที่สุดรวมถึงชนอโรมาทิกชนแฮนด์ครีม CHOL ครีมทามือพิมพ์เข้าไปใน Shopee Lazada TikTok Facebook นะฮะพิมพ์แค่นี้เลย CHOL ครีมทามือคุณไปดูฮะเป็นครีมทามือสูตรน้ำมันหอมระเหยแท้นะฮะธรรมชาติครับไม่มีน้ำหอมนะครับแต่มาจากน้ำหอมระเหยซ่อมแซมฟื้นฟูลดริ้วรอยได้นะครับอันนี้ผ่านการพิสูจน์จากการขายให้ชาวต่างชาติมาเป็นเวลาหลายปีที่ศูนย์การค้าชั้นนำไม่ว่าจะเป็นไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์ M Quartier King Power ขาย1ใน50 SKU ที่ผมมีนะครับนี่เป็น1ใน50 SKU นะครับที่ผมมีเท่านั้นเพราะฉะนั้นครีมทามือเข้าถึงง่ายเข้าใจง่ายนะฮะราคานะครับบอกได้เลยว่าคุ้มค่าลองดูฮะลองเปิดใจดูสายที่ชอบทาครีมทามืออยู่แล้วนะครับลดริ้วรอยได้ฮะเพราะว่าสารสกัดต่างๆจากธรรมชาตินะฮะมีการพิสูจน์แล้วนะฮะดอกพิโอนี่ต่างๆส้มอะไรก็ว่าไปในนี้อยู่ในนี้ลองดูครับเปิดใจนะฮะครีมทามือชนพิมพ์เข้า CHOL ครีมทามือขอบคุณมากครับชนอโรมาทิกนะครับเอ้าต่อคุณเปิดคลิปกันหน่อยที่คุณศักดาส่งข้อมูลเกี่ยวกับการซื้อเสียงในพื้นที่ชลบุรีมาให้กับทีมงานของเรานะครับอันนี้คุณบอกว่าซื้อเสียงใช่ไหมครับศักดาซื้อเสียงจริงเหรอฮะผมตั้งข้อสังเกตใช่ไหมไม่อันนี้ ใช่ไหม อันนี้เราได้ยินได้ฟังเรา โอเคงั้นฟัง รู้เลยว่า งั้นฟังก่อน อยู่ในกระบวนการ โอเคเชิญครับ โทรศัพท์แค่เบอร์โทรศัพท์อ่ะ แล้วขอไปทำอะไรอ่ะ เขาอาจจะโทรเช็คไงเข้าใจไหมเจ๊ โอ้นี่มันเช็คอะไรวะงงหนูงงเช็คเขาเช็คได้อยู่แล้วนะเจ๊ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าเราให้เจ๊เขาไปจดคือตัวเราเองอ่ะเราก็ยังไม่ได้เจอกันใช่ไหมแต่เรารู้บ้านเลขที่เขาฉันเป็นประธานชุมชนอยู่ที่รู้ พวกหนูไม่เคยได้ยินเลยอันนี้มีปัญหาพวกหนูไม่ใช่ที่จดไปเนี่ยไม่มีปัญหาไม่ได้เมฟไปนานมันมีบ้านเลขที่มีตรงหมดเลยส่งไปแล้วใช่ไหมส่งไปแล้วไม่แล้วเจ๊เราสรุปเขาให้เบอร์5หรือเบอร์3 3 โอเคครับผมรู้เรื่องแค่นั้นแหละเจ๊เบอร์ 3ได้ครับเจ๊โอเคครับโอเคงั้นหนูจะได้ชัวร์ว่าหนูจะไปปีที่ผ่านมาหนูก็ไม่ได้เงินไม่ได้ไงบางคนก็ไม่ได้แต่ก็ไปกาให้เขาแต่ไม่ได้เงินที่อื่นเราอันนี้เบอร์ 3ครับโอเครู้เรื่องจบครับวางตรงนี้ส่งให้กกตหรือยังฮะยังไม่ได้ส่งมามีผู้หวังดีเนี่ยคืออย่างนี้ครับพี่ดินสั้นๆนะว่าลูกสาวเนี่ยคุณวิดาไปหาเสียงผมก็มีโอกาสไปด้วยก็เลยพูดคุยกันเรื่องของการซื้อเสียงเนี่ยมีไหมเขาบอกโอ้เยอะแยะเลยก็เลยบอกว่าถ้ามีเรื่องพวกนี้เอามาส่งให้หน่อยนะมาบอกให้หน่อยนะเพราะว่าผมไม่ได้เคยเห็นหลักฐานอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่ามาเมื่อวานมีผู้หวังดีมาให้3 คลิป 3 ที่นะไม่ใช่เขตลูกสาวนะเขตอื่นด้วยนะมันเป็นคลิปจัดตั้งหรือเปล่าคลิปจริงคืออันนี้ตรวจสอบได้ผมไม่ได้กวนนะผมไม่ได้กวนนะแค่อยากรู้ว่าตรวจสอบยังไงเพื่อให้รู้ว่ามันคือของจริงเราก็ใช้ตรรกะก่อนโอเคใช้ตรรกะในการดูว่าคนเหล่านี้เนี่ยมันแอบถ่ายหรือว่าตั้งใจถ่ายกันหรือว่าตั้งใจพูดล่อเป้าเพื่อให้เขามีการตอบถามอะไรเงี้ยผมว่าพื้นฐานอย่างนี้ในฐานะที่เราผ่านประสบการณ์คนเนี่ยเราพอฟังออกนี่ข้อ1นะข้อ2เนี่ยวิธีคิดง่ายๆครับใครได้ประโยชน์และใครเสียประโยชน์ถ้ากันแกล้งกันใครเสียประโยชน์ไม่ได้ออกมาอย่างนั้นน่ะใครได้ประโยชน์คนนั้นน่ะตั้งใจที่จะนั่นเขาหรือ3เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มันมีอยู่จริงแต่ไม่มีหลักฐานอะไรสักทีหนึ่งซึ่งผมขออนุญาตที่มารายการของคุณทินเนี่ยเพื่อจะให้เห็นว่าเรื่องราวอย่างนี้เนี่ยมันมีขึ้นจริงในช่วงการเลือกตั้งกฎหมายบางเรื่องกฎหมายบางอย่างเนี่ยในทางอาญานะเขาบอกว่าตระเตรียมก็เป็นความผิดพยายามก็ต้องรับโทษ
ถ้าทำความผิดสำเร็จก็ต้องรับโทษ เป็นความผิดแล้วต้องรับโทษ แล้วอันนี้แหละครับ อันนี้เนี่ยถ้าเข้าข่ายของการตระเตรียมไม่มีโทษนะ เอ้า ไม่มีโทษ ไม่มีโทษ ถ้าตัดเตรียมไม่มีโทษอะฮะ อ้าวดูคุณแสวงพูดดิดูคุณแสวงพูดถ้าฟังได้พี่ทินฟังอ่ะเงินน่ะถ้าเตรียมไว้ยังไม่แจกน่ะไม่ผิด โอเค ชัดไหม อ่า แต่ประโยคอย่างนี้คนเป็นเลขาธิการที่จัดการเลือกตั้งไม่ควรพูด เพราะมันจะไปสู่การกระทำความผิด ซึ่งมันเป็นเรื่องไม่ดีอ่ะ อ่าฮะ เป็นเรื่องไม่ถูกต้อง อ่าฮะ แต่เรื่องของความผิดหรือไม่ผิด นั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ที่ผมมาเอามาให้คุณทินเนี่ยเพราะว่าคนเนี่ยที่เขาหวังดีว่าเขาเอาเรื่องการสอบไปในทางซื้อเสียงจะซื้อหรือไม่ซื้อยังไม่รู้ ครับ ยังไปไม่ถึง ครับ เอามาให้ ครับ ผมก็เอามาฝากคุณทินเนี่ยเพื่อให้สังคมเนี่ย ฮะ ให้คุณทินเนี่ยได้เปิดในรายการ เปิดแล้วไงครับ กกตได้รู้ ครับ มันมีอย่างนี้ไปสืบได้นี่ ครับ และถ้าหากว่าผมเอามาปั๊บคุณสักดำเนี่ยไปกลั่นแกล้งไม่ได้กลั่นกรองอย่างเงี้ยนะผมก็ต้องผิด อืม ผมก็ต้องรับผิดชอบ โอเค แต่ผมดูแล้วโดยตรรกะ ฮะ เพราะว่ามันมีหลายอันที่มันสอดคล้อง อ่ะ แต่นี่เป็นออเดอร์ก่อน มีแล้วเราจะส่งให้กกตไหมอ่ะหรือไม่ส่งตัดสิน ก็กระบวนการเหล่านี้เนี่ยถ้าหากว่าที่เขาพูดกันเนี่ยมันมีการจดรายชื่อนะพี่ดิน จดรายชื่อ ปรากฏว่า คนที่จดไปเนี่ยกลับมาถามอีกทีว่าชื่ออะไรป้าชื่ออะไรมีเบอร์อะไร เพื่อจะไว้โทรเช็ค เดี๋ยวเขาจะเอาตังค์มาจ่ายหลังจากวันนี้อีก เขาจะเอาเงินมาจ่ายเนี่ยคาดว่าต่อประมาณทักวันที่ 5 หรือ 6 หรือ 7 แต่ชื่อถูกจดไปแล้ว เข้าศูนย์ไปแล้ว การกระทำความผิดมันจะอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ มันต้องจับให้ได้ตรงนั้น แต่ตอนนี้ปูพื้นไว้ก่อนไง ออเดิร์ฟ ออเดิร์ฟว่าถ้าทำแค่นี้ก็ไม่ผิดนะ ไม่ผิด แต่มันกำลังจะคืบคลานไปแล้วไงเข้าใจไหม ดีจังโอเคครับ น้อมรับไว้ ครับ แล้วก็เปิดให้แล้ว เป็นออเดอร์ ขอบคุณ ส่วนข้อเท็จจริงยังไง เดี๋ยวก็ต้องไปขยายความว่ากันต่อนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่คอมเมนต์กันเข้ามา ผมว่าหอมปากหอมคอในประเด็นนี้นะอยากรู้เหลือเกินว่าคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับการทำงานของกกตโหวตของเรานะครับ เราถามท่านว่าคุณเชื่อมั่นในการทำงานของกกตหรือไม่ โอ้โห เป็นไงล่ะ ดีดนิ้วเรามาทันทีเลยทีมงานของผมนี่สุดยอดป่ะ เชื่อมั่นอยู่ที่ เยี่ยม 4%ฮะ ไม่เชื่อมั่นอยู่ที่ 90%ไม่แน่ใจ เราจะ ไม่แน่ใจ 6% เราจะมาใส่ร้ายหรือจะมาถล่มเขามากเกินไปไหมคุณดิน ไม่ใช่ อันนี้ผมถึงบอกมันไม่มีผลทางด้านกฎหมายอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ถูก มันแค่ความรู้สึก อ่า ของคนที่เขาติดตามข่าว เขาสะท้อนออกมา ไม่มีผิดไม่มีถูกแล้วไม่ได้ยืนยันนึกออกว่าเขาโหวตกันตามกระบวนการที่มันขึ้นใน YouTube ที่เราตั้งเขาก็กดได้ แต่ผมขออนุญาตอย่างนี้ มัน ได้ไห สามารถที่จะไปย้อนกลับไปได้ว่า 8,000 กว่าโหวตเนี่ย 8,000 กว่าโหวตอะใครโหวตหมายถึงว่าบัญชีไหนโหวตบ้าง ขออนุญาตอย่างนี้ได้ไหมคุณดิน ตอนต้นรายการเนี่ยผมก็ชี้ข้อบกพร่องให้ฟังแล้วอะ ครับ มันไม่ได้เสียไปโดยสิ้นเชิงนะครับ เขาสามารถแก้ไขปรับปรุงได้ ครับ ว่างานที่เขาจะต้องทำมาอีกเนี่ยมันควรจะแก้ไขปรับปรุงขึ้นมา ถ้าหากว่าจะค่าความรู้สึกที่ให้แค่ 4% เนี่ยมันเชื่อมั่นขึ้นมาเป็น 5 เป็น 6 เป็น 7 เนี่ยเขาสามารถทำได้ถ้าแก้ไขได้ดี เช่น มีมาตรการป้องปรามการซื้อเสียง ครับ มีมาตรการในการทางให้เจ้าหน้าที่เนี่ย อ่าฮะ มีความรู้สึกว่ามีความรู้ในการอำนวยความสะดวกกับคน อ่า หรือพยายามที่จะเคร่งครัดเจ้าหน้าที่ของตัวเองเนี่ยอำนวยความสะดวกทั้งคนที่เป็นโหวตเตอร์มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง โอเค และพยายามรักษาทุกแต้มทุกคะแนนของผู้ ครับ ลงสมัครรับเลือกตั้งกกตจะได้ความนิยมกลับมาเลย คำถามที่เราถามนี่เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อวานนี้เลือกตั้งล่วงหน้าแล้วมันมีประเด็นเกี่ยวกับกตไง เราก็เลยถามว่าคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไร แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับมันก็ไม่ได้เป็นการไปชี้ชัดว่าท่านทำผิดหรือทำไม่ดีทำไม่ดีมันแล้วแต่คุณผู้ชมคิดนะฮะนึกออก เรา ปะ พูดคุยวิเคราะห์ให้เห็นว่าความรู้สึก ความ เขา รู้สึก คิดยังไงกับ ก็แค่นั้นเอง อ่า ใช่ไหม จ้ะ ก็ไม่ได้เชียร์ไม่ได้ด่าไม่ได้ก็แค่เขาสะท้อนออกมาผมก็มีรุ่นพี่ที่อยู่กกตเนอะก็สนิทกันเราก็ไม่ได้ออกมามันต้องแยกแยะกันนะฮะคุณผู้ชมครับ เอาแหละจบครบถ้วนกระบวนการขอบคุณที่ติดตามรายการขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามานะครับ แล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์ที่บอกว่าวันนี้ชอบพิธีกรอย่างนี้ครับ วันนี้คุณชอบผม วันหน้าคุณอาจจะเกลียดผม ฉันใด ก็เปรียบเหมือนกับว่าวันนี้คุณเกลียดผม วันหน้าคุณก็อาจจะชอบผม ฉันนั้นนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญและอย่าลืมนะครับวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ เราไปกำหนดประเทศด้วยกัน ขอบคุณคุณสัปดาห์ครับ สวัสดีครับคุณดิน
ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ